ก็ใช้เวลาไป7ชั่วโมง55นาทีนะครับจากที่กรุงเทพมาถึงที่เชียงใหม่ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะครับนี่นะครับที่เนินชันเนี่ยรถมันไม่หยุดด้วยนะครับพอเราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งจนยกสุดแล้วตอนนี้ไม่ได้เอาเท้าแตะคันเร่งมันค่อยๆขึ้นไปที่ความเร็ว4กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหยียบสุดดูก็ได้พุ่งขึ้นเนินไปเลยเรียกว่าคันนี้เอามาขึ้นดอยอ่างขางสบายๆนะครับนี่เราบรรทุกน้ำหนักเพิ่มมาแล้ว240กิโลกรัมเวลาที่เราเปิดใช้งาน Hill Descent Control เนี่ยถึงแม้จะเหยียบเบรกลงไปเพิ่มนะครับดีเจนจะไม่ทำงานเลยถ้าเราใช้งานตัว Hill Descent Control เนี่ยจานเบรกจะร้อนแน่ๆเพราะเราสังเกตได้จากค่ารีเจนนะครับเวลาที่ใช้รถไฟฟ้าลงเขาเนี่ยให้คอยสังเกตที่ค่ารีเจนถ้ามันเป็น0หรือมันไม่มีแถบการรีเจนขึ้นเนี่ยแสดงว่าเขาใช้จานเบรกล้วนๆเลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ไฟสูงไม่ได้ทำงานนะระยะของไฟต่ำที่ส่องเนี่ยก็ส่องได้ครอบคลุมนะครับสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เช่นกับกอล์ฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Volvo EX30 นะคะก็ขอบคุณทาง Volvo Thailand ด้วยนะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันสำหรับตัว Volvo EX30 เนี่ยเขามาด้วยคอนเซปต์ Small is Mighty นะคะขับคล่องตัวเนี่ยทั้งในเมืองแล้วก็ขับข้ามจังหวัดด้วยนะคะและตัว EX30 นะคะเป็นรถไฟฟ้า SUV ขนาดเล็กที่สุดของ Volvo แต่ขณะเดียวกันเนี่ยขุมพลังแล้วก็ระยะทางที่ให้มาก็เรียกว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับตัว EX30 เนี่ยในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด3รุ่นนะคะจะมีรุ่นที่เป็น Single Motor เนี่ย2รุ่นแล้วก็รุ่นที่เป็น Twin Motor เนี่ยอีก1รุ่นนะคะซึ่งตัว Single Motor 2รุ่นเนี่ยรุ่นตั้งต้นเนี่ยจะชื่อว่า Core Single Motor Extended Range ซึ่งตัวนี้เรามีรีวิวให้ดูแล้วด้วยนะคะสามารถกดไปดูคลิปนั้นได้เลยและที่อยู่กับเราวันนี้เนี่ยจะเป็น Single Motor ตัว Ultra นะคะหรือก็คือ Ultra Single Motor Extended Range ซึ่งตัว Ultra เนี่ยเมื่อเทียบกับ Core เนี่ยก็คือจะมีเรื่องของฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มากกว่าแล้วก็พรีเมียมกว่านะคะโดยตัว Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,590,000 บาทแล้วก็ตัว Ultra ที่เป็น Single Motor เนี่ยจะอยู่ที่ 1,790,000 บาทเพิ่มเงินมา 200,000 นะคะสำหรับเรื่องของความจุแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นขนาดเท่ากันนะคะจะอยู่ที่69กิโลวัตต์อเวอร์ซึ่งมี usable capacity เนี่ยจะอยู่ที่64กิโลวัตต์อเวอร์ระยะทางตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยจะวิ่งได้540กิโลเมตรส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยคันนี้เขาให้มาเป็นลิเธียมไอออนนิกเกิลริช NMC นะคะถ้าดูเรื่องของตัวคอกับ Ultra นะคะภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยที่เห็นแตกต่างกันเลยเนี่ยคือตัว Ultra เนี่ยเขาจะเป็น Two Tone นะคะหลังคาเนี่ยจะเป็น Panoramic Glass Roof ซึ่งถ้าเป็นรุ่นคอเนี่ยจะเป็นหลังคาทึบปกตินะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยมีกล้องให้รอบคันนะคะก็จะเห็นว่ามีกล้องที่ตรงใต้โลโก้นะคะแล้วก็ที่กระจกมองข้างด้วยแล้วก็ด้านหลังสำหรับล้อนะคะตัว Ultra เนี่ยจะให้ล้อแม็กที่ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น19นิ้วฟีเจอร์ฟังก์ชันข้างในของตัว Ultra เนี่ยก็จะมีมากกว่าด้วยนะคะสำหรับเรื่องของขนาดช่องเก็บของอะไรต่างๆอันนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวพามาดูข้างในกันสักหน่อยนะคะเข้ามานั่งในรถนะคะสิ่งแรกที่สังเกตเห็นเลยนะคะที่ตัว Ultra เขามีและคอไม่มีเนี่ยก็คือเจ้า Ambient Light นะคะนี่มีสี Ambient Light แล้วนะคะซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับโหมดเพื่อเปลี่ยนสีได้ก็จะมี Ambient Light ทั้งตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะแล้วก็ที่ประตูข้างด้วยนะคะและสำหรับเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะให้เป็นตัว Harman Kardon Premium Sound มานอกจากนี้นะคะบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยตรงบริเวณนี้นะคะเดิมเนี่ยจะเป็นที่วางมือถือเฉยๆสำหรับรุ่นคอถ้าเป็นรุ่น Ultra เนี่ยตรงนี้จะเป็น Wireless Charge ด้วยวางมือถือลงไปก็จะทำการชาร์จนอกเหนือจากการชาร์จแบบ Wireless นะคะช่องเก็บของเนี่ยดีไซน์ก็ไม่เหมือนกันนะคะรุ่น Ultra เนี่ยช่องเก็บของเนี่ยเขาจะมีดีเทลที่ทำให้เราเก็บของได้มากขึ้นเริ่มจากเจ้าชั้นเก็บของที่มีฝาเปิดตรงนี้นะคะพร้อมกับช่อง USB-C แปลว่าเราสามารถที่จะเสียบชาร์จมือถือแล้วก็มือถือวางไว้ในนี้นะคะพอปิดปุ๊บก็สามารถที่จะวางของข้างบนนี้ได้อีกนะคะก็เรียกว่าดีไซน์ช่องเก็บของให้อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นและสำหรับดีไซน์ภายในนะคะสีตัวเบาะแล้วก็สีของการตกแต่งภายในเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด
3 แบบเลยนะคะสำหรับรุ่น Ultra ซึ่งอันเนี้ยสีที่ให้เลือกภายในเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสีตัวถังที่คุณเลือกนะคะเขาก็จะมีเป็นแคตตาล็อกมาให้อยู่แล้วว่าถ้าสีตัวถังภายนอกเนี่ยเลือกเป็นสีนี้ข้างในเนี่ยจะมีสีอะไรให้เลือกบ้างแต่ถ้าเป็นรุ่นคอเนี่ยจะไม่สามารถเลือกสีได้นะคะภายในเนี่ยจะเป็นสีอินดิโก้หรือก็คือสีครามและทริปนี้นะคะจากกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยเราจะส่งกอล์ฟนะคะไปพร้อมกับถุงปูน12ถุงนะคะก็คือถุงปูน240กิโลกรัมนะคะปกติเนี่ยเราจะแบกถุงปูนไป10ถุง200กิโลนะคะรอบนี้เพิ่มมาอีก40กิโลก็คือแทนน้ำหนักของเชงนะคะพอดีติดภารกิจนะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยก๊อฟเขาจะเดินทางไปพร้อมกับถุงปูน12ถุงถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง CG Go นะคะฝากให้กำลังใจพวกเรากดติดตามช่อง CG Go นะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะกดแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะชาร์จอยู่ที่จุดชาร์จ Next Express นะครับของรถบัสพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ที่นี่มีจุดชาร์จของ EA Anywhere อยู่ทั้งหมด4ตู้นะครับ8หัวชาร์จ DC แล้วเดี๋ยวผมพาดูในรถนะครับว่าเราบรรทุกปูนไปทั้งหมด12ถุงผมใส่ไว้ด้านหน้า2ถุงนะครับปูนถุงละ20กิโลแล้วก็ตรงกลางอีก4ถุงที่เหลือก็จะเป็นพวกกระเป๋ากล้องนะครับที่ด้านท้ายเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด6ถุงมีอยู่ด้านใต้4ถุงแล้วก็ด้านข้างอีก2ถุงนะครับรวมกับกระเป๋าเคบินไซส์อีก1ใบตรงนี้ก็เป็นตู้ชาร์จของ EA Anywhere นะครับมีอยู่4ตู้ก็คือ1 2แล้วก็3 4นะครับสำหรับรถบัสนี่คือผมถามคร่าวๆดูชาร์จเต็มทีหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ประมาณเกือบ200กิโลเมตรนะครับก็จะมีวิ่งไปกรุงเทพศรีราชาก็มีวิ่งกรุงเทพกองบัญชาการลบนะครับก็น่าจะมีหลายเส้นทางเหมือนกันใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงกว่านะครับจากแบตประมาณ 30% เนี่ยถึง 100% สำหรับความเร็วที่เขาใช้งานนะครับก็จะอยู่ที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นการจำกัดความเร็วไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ชาร์จใกล้ๆจะเต็ม 100% แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะได้ออกเดินทางกันแล้วสำหรับในรุ่นอันต้านะครับอีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันจากรุ่นคอก็คือตัวเบาะที่เป็นปรับไฟฟ้านะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารโดยปุ่มปรับเนี่ยมันจะเป็นปุ่มหมุนๆตรงนี้นะครับเราจะต้องกดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนฟังก์ชันว่าเราต้องการจะปรับอะไรนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าผมหมุนมันจะเป็นการปรับพนักพิงด้านหลังสมมุติเราอยากจะปรับอันนี้ให้ยกขึ้นหรือลงเราก็กดที่นี่นะครับมันก็จะกลายเป็นการปรับขึ้นลงถ้าเรากดอีก1ทีก็จะเป็นการปรับพวกดันหลังนะครับก็คือใช้ตรงนี้ที่เดียวเลยเปลี่ยนโหมดแล้วก็หมุนไปมานะครับยกขึ้นลงเดี๋ยวผมจะให้ดูแอปที่รวมสถานีชาร์จนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับปลั๊กแชร์แต่ว่ามันจะมีสัญลักษณ์บอกเรานะครับชื่อว่าแอปปลั๊ก EV ถ้าเป็น Android ตอนนี้ยังไม่มีให้โหลดนะครับเราสามารถเปิดผ่านเบราว์เซอร์ได้ที่ www.pluggev.com นะครับจะเห็นว่ามันจะบอกเป็นรูปสถานีชาร์จว่าของยี่ห้ออะไรเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมชาร์จอยู่ตรง EA Anywhere นะครับ Next Express ติดกับ Voice TV เดี๋ยวผมจะลองกดนำทางคร่าวๆในแอปนะครับคือเขายังวางแผนเหมือนปลั๊กแชร์ไม่ได้แต่จะบอกว่าเส้นทางที่เราจะวิ่งไปเนี่ยมันมีสถานีชาร์จของอะไรบ้างนะครับนี่นะครับจะเห็นว่าเส้นทางที่เราจะวิ่งไปเชียงใหม่เนี่ยสถานีชาร์จตอนนี้ค่อนข้างเยอะเลยคือมันจะไปน้อยอยู่ช่วงที่พ้นจากตัวเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไปนะครับก็จะเริ่มมีแบบห่างๆกันละจริงๆแล้วช่วงจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์เนี่ยมาถึงแถวๆกำแพงเพชรก็ยังถือว่ามีเยอะอยู่นะครับอันนี้มันรวมทั้ง2ฝั่งเลยนะครับไม่ใช่ขาไปคือรวมทั้งเลนขาไปแล้วก็เลนขากลับถ้าแบตจะหมดจริงๆเราก็อาจจะต้องกลับรถไปชาร์จฝั่งตรงข้ามส่วนจุดชาร์จที่เริ่มห่างกันหน่อยเนี่ยก็คือตั้งแต่กำแพงเพชรมาถึงตากเนี่ยระยะทางประมาณ 50-60 กิโลช่วงนี้มันจะโล่งๆหน่อยนะครับยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แล้วก็จะมีเยอะอยู่ที่ตากจากนั้นเนี่ยช่วงตากไปถึงลำปางเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับก็คงต้องรออีกสักพักหนึ่งถ้าช่วงเนี้ย
มีสถานีชาร์จเยอะแล้วเราก็น่าจะเดินทางได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ถ้าเป็นรถที่สเปควิ่งสัก600กิโลเมตร NEDC นะครับ600ถึง650เนี่ยเราสามารถวิ่งจากกรุงเทพแล้วก็มาชาร์จประมาณที่ตากได้นะครับระยะประมาณ400กิโลชาร์จ1ครั้งแล้วก็วิ่งถึงเชียงใหม่ได้เลยแต่ว่าอย่างเช่นคันนี้ที่สเปคประมาณ540 NEDC มันจะวิ่งถึงแถวกำแพงเพชรนะครับเราต้องชาร์จก่อน1ทีแถวนี้แล้วก็ค่อยอาจจะไปชาร์จที่ลำปางหรือแวะชาร์จที่ตากก็ได้นะครับถ้าเป็นรถสเปคประมาณ500 NEDC เนี่ยก็จะต้องชาร์จระหว่างทางสัก2ครั้งนะครับเพื่อที่จะขับถึงเชียงใหม่เดี๋ยววันนี้พวกจุดชาร์จที่ผมจะแวะชาร์จก็จะแวะพวก Elex หรือว่าพวก Shell Recharge นะครับจะได้ใช้เวลาในการเดินทางน้อยลงแต่อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนเหมือนกันนะครับนี่อุณหภูมิตอนนี้38องศาถึงแม้ว่าคันนี้สเปคที่รับกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่152กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเจออากาศร้อนๆเนี่ยมันก็ชาร์จได้ช้าลงคราวก่อนที่ผมรีวิวรุ่น Core Single Motor นะครับก็จะเห็นว่ามีการชาร์จให้ดูช่วงที่อากาศร้อนๆเนี่ยมันรับกำลังไฟได้น้อยลงนะครับวันนี้ก็จะลองดูนะครับว่า EX30 คันนี้ขับไปเชียงใหม่โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุดเนี่ยจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับซึ่งความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่90ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้น540กิโลเมตรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถปรับให้เป็นแบบไดนามิกได้ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับการใช้งานจริงมากกว่าอันนี้เป็นการรีวิวให้ดูผมเลยตั้งให้เป็น NEDC ไว้เลยนะครับ540กิโลเมตรซึ่งมันจะแปรผันตรงกับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เลยเราออกจากจุดนี้ 10 โมง 45 นาทีนะครับถ้าจะมาชาร์จที่นี่ก็อยู่ถัดจาก Voice TV พอดีเลยนะครับปกติแล้วทุกครั้งที่เรารีวิวกรุงเทพไปเชียงใหม่เราจะมีทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆให้ดูนะครับความเร็ว80ความเร็ว100ความเร็ว120แต่ว่ารอบนี้มันเป็นตัวซิงเกิลมอเตอร์ซึ่งเราเอาตัวคอซิงเกิลรีวิวกรุงเทพไปเชียงใหม่ให้ดูแล้วนะครับคราวก่อนก็บรรทุกน้ำหนัก240กิโลกรัมเหมือนกันรอบนี้ผมเลยอยากลองดูนะครับว่าถ้าเราขับไปถึงเชียงใหม่ให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยโดยที่ระหว่างทางก็จะเลือกใช้สถานีชาร์จที่จ่ายกำลังไฟได้สูงๆนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงแต่วันนี้ตอนแรกคาดว่าฝนน่าจะตกนะครับอุณหภูมิภายนอกจะได้เย็นๆหน่อยเวลาเราแวะชาร์จเนี่ยมันจะได้กำลังไฟสูงๆตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่37องศานะครับใกล้เคียงกับคราวก่อนที่เอาตัวคอไปเลยคราวนั้นก็37ถึง40องศานะครับช่วงที่เดินทางกลับจากเชียงใหม่อุณหภูมิมีขึ้นไปถึง43องศาสำหรับตัวซิงเกิลนะครับที่คราวก่อนเราขับรุ่นคอเนี่ยมันก็วิ่งไปได้ถึงประมาณกำแพงเพชรนะครับ355กิโลเมตรแบตเหลือ 20% ซึ่งถ้าเราจะไปชาร์จที่นั่นนะมันจะเป็นของปตท.กำลังไฟก็ได้สูงสุดประมาณสัก80กิโลวัตต์แต่ถ้าไปถึงแล้วมีคนชาร์จด้วยก็จะต้องหารครึ่งนะครับวันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปประมาณ250กิโลเมตรแล้วก็แวะชาร์จที่ Elex by EGAT ตรงเลยเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไปนะครับถ้าแบตต่ำกว่า 50% ลงไปเนี่ยมันจะรับได้มากกว่า100กิโลวัตต์นะครับสำหรับคันนี้เราขับมาได้26กิโลเมตรนะครับตอนนี้อยู่ตรงรังสิตแล้วก็เจอรถเยอะบริเวณนี้เหมือนเดิมนะครับความเร็วช่วงนี้ที่ขับได้อยู่ประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาได้ระยะทาง100กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่17กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรซึ่งความเร็วที่ใช้จะอยู่ประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 97.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่35องศาเท่าที่ผมสังเกตนะครับเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่หายไป 10% จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ35กิโลเมตรนะครับแล้วก็ในเงื่อนไขที่เราบรรทุกน้ำหนักมา240กิโลกรัมหรือก็เหมือนนั่งกันมาเต็มคันนะครับ
มาถึงตรงป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็แบตเหลือ 50% ระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 197.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรถัดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับจะมีปั๊มเชลอยู่ตรงนี้จะมีตู้ของเชลรีชาร์จนะครับกำลังไฟสูงสุดที่ 180 กิโลวัตต์ก็ถ้าเป็นรถที่รับกำลังไฟได้สูงๆถ้าหากไม่ได้เดินทางออกจากกรุงเทพที่แบต 100% ก็แวะชาร์จจุดเมื่อกี้ได้นะครับจากจุดเริ่มต้นที่เราเดินทางวันนี้มาถึงปั๊มเชลรีชาร์จระยะทาง 210 กิโลเมตรนะครับตอนนี้จอดติดไฟแดงอยู่แยกก่อนที่จะตรงเข้าไปนครสวรรค์นะครับที่จะมีปั๊มปตท.อยู่ตรงข้ามกันทั้งสองฝั่งซึ่ง2ปั๊มเนี่ยจะมีที่ชาร์จของ EV Station นะครับก็ส่วนใหญ่รถจะมาชาร์จกันอยู่ที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ก็มีตัวเลือกอื่นๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะเราก็ไม่จำเป็นต้องมาแย่งกันชาร์จอยู่ที่นี่ก็ได้นะระยะทางที่ขับมาจากกรุงเทพก็213 กิโลเมตรนะครับตอนนี้แบตเหลือ 40% นะครับขับมาได้241 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยวไปอีกนิดนึงนี่ผมจะแวะชาร์จที่ปั๊ม PT นะเป็น Elex by EGAT ตรงนครสวรรค์นะครับตอนนี้เดี๋ยวแวะชาร์จที่ Elex by EGAT นะครับอยู่ในปั๊ม PT ตรงจุดนี้จะเลยจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มา12 กิโลเมตรนะครับเป็นตู้ของ Elex by EGAT รุ่นใหม่กำลังไฟสูงสุดที่150 กิโลวัตต์นะครับกล้องรอบคันนี้ที่ให้มาก็ชัดดีนะครับทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลยเมื่อคืนผมก็ลองใช้งานดูแสงตอนกลางคืนก็สว่างชัดดีแล้วก็สีสวยด้วยเราขับมาได้244 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 98.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิเนี่ยตั้งแต่ขับมาจะอยู่ประมาณ 35-38 องศานะครับและแบตเราเหลือ 39%ระยะทางที่จะวิ่งได้เป็น NEDC เหลือ 211 กิโลเมตรซึ่งถ้าจะวิ่งไปถึงที่ตากเนี่ยระยะทางอีกประมาณ 160 กิโลเมตรนะครับแล้วก็สำหรับแบต 40% ถ้าเราคิดเอาแค่เอา 70% นะครับคูณกับ 211 กิโลเมตรเนี่ยมันน่าจะวิ่งได้อีกสัก 130-140 กิโลเมตรนะครับสำหรับ NEDC อย่างน้อยเนี่ยผมต้องชาร์จเข้ามาให้มันถึงสัก 60% นะถึงจะวิ่งไปชาร์จที่ตากได้ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ 39% เนี่ยกำลังไฟเข้าประมาณ 135-136 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ตอนแรกผมเอาหัว1มาชาร์จแล้วมันชาร์จไม่ได้เลยต้องเอาหัว2มาชาร์จนะครับที่หน้าตู้ตอนนี้แสงมันค่อนข้างจะสะท้อนนะไม่แน่ใจจะมองเห็นนี่นะครับเนี่ยประมาณ135 กิโลวัตต์คือถ้ามันยังชาร์จแล้วยังไม่ช้ามากก็เดี๋ยวเราลองชาร์จไปก่อนนะครับเผื่อว่าไปสถานีหน้าแล้วมันมีรถชาร์จอยู่เดี๋ยวระหว่างนี้ผมไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หาซื้อของกินที่มีมินิมาร์ทอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับตอนนี้ใช้เวลาชาร์จไป10 นาทีกว่านะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 65% เราเริ่มชาร์จที่ 39% นะครับแล้วก็กำลังไฟยังอยู่ที่ 76 กิโลวัตต์ก็เดี๋ยวเราชาร์จต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันครับอาจจะไม่ถึง 70% ก็ได้ถ้ากำลังไฟมันเริ่มต่ำลงแล้วชาร์จแบตไป14 นาที30 วินาทีนะครับแบตเพิ่มจาก 39% ขึ้นมา 71% แล้วก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาประมาณ170 กิโลเมตรEX30 นะครับเวลาที่เราไปชาร์จเริ่มต้นมันจะอยู่ประมาณ 50-60 กิโลวัตต์นะครับอาจจะผ่านไปสัก30 วินาทีถึง1 นาทีมันก็จะขึ้นไปที่กำลังไฟสูงสุดนะครับเช่นเราไปเริ่มชาร์จตอนแบตเตอรี่ 10% ก็ต้องรอสักพักหนึ่งถึงมันจะขึ้นไปถึง130-150 กิโลวัตต์แล้วก็ที่แบตเตอรี่ 50% เนี่ยกำลังไฟจะเริ่มดรอปต่ำกว่า100 กิโลวัตต์นะครับซึ่งก็ยังถือว่าแรงอยู่จะไปเริ่มช้าลงจริงๆก็คือช่วงพ้น 70% ขึ้นไปนะครับมันจะเริ่มเหลืออยู่ประมาณสัก60 กว่ากิโลวัตต์ถ้าต่ำกว่า80 กิโลวัตต์ลงไปนะครับเราสามารถไปชาร์จตาม
EV Station ได้ของปตท.นะครับส่วนถ้าต้องการชาร์จแบบกำลังสูงๆเนี่ยก็ชาร์จของ Elex by eGat หรือว่าเป็น Shell Recharge นะครับอีกอันนึงก็ Outer Vim ส่วนใหญ่ตู้จะอยู่ใน Lotus นะครับตอนนี้แล้วก็สำหรับจุดชาร์จต่อไปผมคิดว่าจะไปชาร์จที่จังหวัดตากนะครับอาจจะเป็น Elex by eGat ตรง PT จังหวัดตากหรือไม่ก็เป็น Shell Recharge ที่ปั๊ม Shell จังหวัดตากนะครับมันจะเลยตัวเมืองออกไปนิดนึงซึ่งถ้าเป็นตัวปั๊ม PT เนี่ยส่วนใหญ่รถก็จะไปชาร์จกันค่อนข้างเยอะนะครับแนะนำให้ลองไปดูที่ Shell Recharge จังหวัดตากนะครับปั๊มนั้นมันจะไม่ค่อยมีคนไปชาร์จสักเท่าไหร่แต่ค่าชาร์จก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอยู่ที่หน่วยละ9 บาทถ้าเป็นรถที่รับกำลังไฟได้แรงๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเราใช้เวลาชาร์จน้อยลงแลกกับค่าไฟที่อาจจะแพงขึ้นอีกบาทกว่าคันนี้เวลาที่มีวัตถุหรือมอเตอร์ไซค์มาอยู่ใกล้ๆรถเรานะครับเมื่อกี้มันจะมีป๊อปอัพขึ้นมาซึ่งไอตัวป๊อปอัพเมื่อกี้มันไม่สามารถปิดได้นะครับถ้าระบบมันไม่ปิดลงไปเองจะเห็นว่ามันไม่มีกากบาทให้เราปิดเลยบางทีเราใช้งานอยู่มันก็ขึ้นมาขวางทำให้รำคาญนะครับด้านซ้ายมือนี่เป็นปั๊ม PT ที่จังหวัดตากนะครับที่นี่มีตู้ชาร์จของ Elex by eGat ตัว125กิโลวัตต์สามารถชาร์จได้2คันนะครับถ้าแวะที่เนี่ยเราจะมีมินิมาร์ทแล้วก็มีร้านอาหารนะครับให้กินแต่เดี๋ยวผมไปชาร์จที่ Shell Recharge ให้แล้วกันครับวันนี้เพราะว่าเราจะทำเวลาด้วยที่นั่นมันจะชาร์จได้กำลังไฟที่สูงกว่านะครับตัวตู้จ่ายได้สูงสุดที่180กิโลวัตต์แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 24% วิ่งมาได้ระยะทาง403กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 17.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 97.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับขาขับขึ้นไปเชียงใหม่นะครับถัดจาก Elex by eGat มาเนี่ยก็จะมี Lotus นะครับ Lotus จะมีตู้ชาร์จของ Outer Vim 120 กิโลวัตต์แล้วก็ที่ Big C เนี่ยจะมี EV Station นะครับตู้สีฟ้าๆตั้งอยู่ก็แวะมาชาร์จ2ที่นี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้มาถึงช่วงกลางคืนแวะชาร์จใน Lotus หรือ Big C แล้วก็ไปหาของกินในห้างนะครับอีกที่หนึ่งก็เป็นปตท.นะครับที่นี่เพิ่งมีสถานีชาร์จเปิดใหม่เพิ่มขึ้นมาถ้าแต่ก่อนเนี่ยจะมีเฉพาะปตท.ที่เป็นขาวิ่งกลับกรุงเทพนะครับมาถึง Shell Recharge ที่จังหวัดตากแล้วนะครับส่วนใหญ่มาถึงแล้วที่เนี่ยก็จะค่อนข้างโล่งนะไม่ค่อยมีคนมาชาร์จนะครับค่าชาร์จมันแพงกว่าของสถานีชาร์จอื่นๆแต่ก็จะได้กำลังไฟที่สูงขึ้นแล้วก็ใช้เวลาชาร์จน้อยลงนะถ้าเราชาร์จ Elex by eGat ตอนที่ถึงจังหวัดตากตรงนั้นนะครับอันนั้นก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเพราะมีพวกร้านอาหารแต่ว่าบางทีเราชาร์จอยู่เนี่ยก็อาจจะมีคนมาชาร์จเหมือนกันก็จะทำให้ชาร์จช้าลงนะครับถ้าไม่ได้รีบหรือทำเวลาก็ชาร์จที่นั่นก็ได้แต่ว่าถ้าใครแบบอยากเดินทางเร็วๆแวะน้อยๆนะครับก็มาที่นี่ได้นะครับระยะทางที่วิ่งมาถึงที่ Shell Recharge จังหวัดตากนะครับ411กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.3 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 95.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่เราเหลือ 23% นะครับที่เราแวะชาร์จตรง PT นครสวรรค์แบตเตอรี่ 71% วิ่งมาถึงนี่เหลือ 23% แล้วก็สำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่วิ่งมาจาก PT ตรงนครสวรรค์นะครับระยะทาง166กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรพอกดสตาร์ทชาร์จมาได้ประมาณ10วินาทีเนี่ยกำลังไฟเริ่มที่130กิโลวัตต์เลยนะครับตอนที่ 40% เนี่ยมันยังรับได้ถึง130กิโลวัตต์แต่พอ 42% มันดรอปลงมาเหลือ124กิโลวัตต์นะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องไปชาร์จกับตู้360กิโลวัตต์ของ Shell Recharge หรือเปล่าถึงจะได้กำลังไฟสูงสุดถึง153กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าตู้นี้มัน400แอมป์
แล้วรถ400 โวลต์มันก็น่าจะได้ถึง150 กิโลวัตต์แต่ว่านี่ลองมา2 ครั้งแล้วนะครับก็สูงสุดอยู่ประมาณ130 กว่ากิโลวัตต์ตอนนี้เราชาร์จมา6 นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก23ขึ้นมา 44%เราจะต้องขับไปอีก261 กิโลเมตรน่าจะต้องชาร์จให้แบตได้สัก 80%คือถ้ากำลังไฟมันไม่ช้ากว่า60 กิโลวัตต์ผมอาจจะยอมเสียเวลาชาร์จที่นี่ไปก่อนนะครับอย่างคราวก่อนเนี่ยเราแวะชาร์จที่ตากแล้วก็กะจะไปชาร์จที่ Elex by EGAT ตรงลำปางปรากฏว่าตู้มีปัญหาแทนที่จะไปชาร์จได้เร็วมันก็ได้กำลังไฟอยู่แค่50 กิโลวัตต์ก็เดี๋ยวผมลองชาร์จดูก่อนถ้ามันช้าไปเราก็ค่อยไปชาร์จข้างหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าทริปเนี่ยเราจะลองทำเวลาดูว่ามันจะใช้เวลาน้อยที่สุดได้สักเท่าไหร่นะครับระหว่างที่ชาร์จอยู่สำหรับ Volvo นะครับที่มันมี Google Built-in ตัวแผนที่มาด้วยเนี่ยคือให้เรากดนำทางไปถึงปลายทางที่เราต้องการจะไปไว้นะครับตรงนี้มันก็จะคำนวณให้เราแบบเรียลไทม์เปอร์เซ็นต์แบตเพิ่มขึ้นไอตัวเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับตอนนี้ถ้าเราขับไปเชียงใหม่เลยเนี่ยแบต 66% มันจะติดลบ 13% นะครับก็คือไปไม่ถึงทำให้สะดวกนะครับไม่ต้องคำนวณยุ่งยากเราดูที่บนแมปตัวนี้ได้เลยเมื่อกี้พอแบตขึ้นมาที่ 78% นะครับกำลังไฟเนี่ยดรอปจาก65 กิโลวัตต์เหลือ48 กิโลวัตต์เดี๋ยวผมคงหยุดชาร์จที่ 80% นะครับเพราะว่า48 กิโลวัตต์เนี่ยถ้าจะขับทำเวลาถือว่ามันช้าไปละแต่ถ้าเราไม่ได้รีบอะไรเนี่ย48 กิโลวัตต์ก็ยังถือว่าไม่ได้ช้ามากนะครับเท่ากับของตู้ PEA รุ่นเก่าเลยสรุปว่าใช้เวลาชาร์จไปเกือบ27 นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 81%แล้วก็ในแผนที่เนี่ยบอกว่าเราจะไปถึงแบตเตอรี่เหลือ 3% นะครับสำหรับจุดชาร์จเชลรีชาร์จที่ตากเมื่อกี้นะครับเป็นจุด DC Fast Charge จุดสุดท้ายของตากนะครับก่อนที่จะวิ่งมาลำปางซึ่งระหว่างทางเนี่ยจะมีของปตท. EV Station ที่เป็นตู้120 กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถ400 โวลต์เนี่ยก็จะชาร์จเต็มที่ได้ไม่เกิน90 กิโลวัตต์อีกที่หนึ่งก็จะเป็นของ PEA Votaจะอยู่ที่ศพปราบอันนั้นเป็นตู้50 กิโลวัตต์รุ่นเก่าอยู่นะครับซึ่งถ้าอีกหน่อยเนี่ยมี Elex by EGAT มาตั้งอยู่ขาที่วิ่งจากตากไปลำปางนะครับก็อาจจะช่วยลดเวลาในการชาร์จได้เพราะเราไม่จำเป็นต้องชาร์จที่ตากเมื่อกี้นานส่วนขาวิ่งจากลำปางไปที่ตากนะครับก็จะมี Elex by EGAT อยู่ที่เถินอีกประมาณ27 กิโลเมตรจะถึงที่ลำปางนะครับซึ่งเลนฝั่งที่เราวิ่งตามปกติเนี่ยเขาน่าจะปิดซ่อมอยู่ทำให้ต้องมาวิ่งเลนสวนนะครับแล้วตอนเนี้ยถ้ามันมีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าเราจะขับได้ช้ามากนะครับดูจากเวลาที่ Google คำนวณให้เนี่ยที่จะไปถึงเชียงใหม่ก็คือ6:55 นาทีถ้าไปถึงตามเวลาเนี่ยเราจะใช้เวลาทั้งหมด8 ชั่วโมงกับอีก10 นาทีนะครับไม่แน่ใจว่าปิดยาวขนาดไหนนะครับคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังขึ้นเนินด้วยแล้วด้านหน้าของเราตรงนู้นอ่ะเป็นรถบรรทุกเลยขับได้ช้านะครับช่วงขึ้นเนินสำหรับตัวเลนคีปใครที่ยังไม่ชินเนี่ยเวลาเราเจอรถบรรทุกแล้วเราต้องขับออกห่างๆอย่างนี้รถมันจะดึงเรากลับเข้ากลางเลนนะครับคือใครที่ไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะกดปิดที่ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะครับจะมีตัวช็อตคัทไว้ให้อยู่กดที่รูปรถตรงนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้น้ำหนักรวม 2,110 กิโลตอนนี้อยู่ที่อำเภอห้างฉัตรแล้วนะครับเหลือระยะทางอีก77 กิโลเมตรก็จะถึงที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 29% นะครับ Google คำนวณว่าไปถึงเนี่ยแบตเตอรี่เราจะเหลือ 8% ตอนนี้ถึงป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับใช้เวลาไป7 ชั่วโมง 49 นาทีระยะทางที่ขับมาตอนนี้662 กิโลเมตรตอนนี้มาถึงที่โลตัสจังหวัดเชียงใหม่นะครับโลตัสคำเที่ยง6:40 นาทีก็ใช้เวลาไป7 ชั่วโมง 55 นาทีนะครับจากที่กรุงเทพมาถึงที่เชียงใหม่
ตรงนี้เดี๋ยวผมมาชาร์จของตู้อัลทวิมนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมดวันนี้ 671.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 95.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับ Current Trip นี้เป็นระยะทางจากปั๊มเชลจังหวัดตากมาถึงโลตัสคำเที่ยงที่เชียงใหม่นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็ใกล้เคียงกันเลยความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 7% ตอนที่ออกจากเชลจังหวัดตากแบตเตอรี่มี 81% นะครับตั้งแต่ขับมาเชียงใหม่คราวนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ขับมาถึงเร็วที่สุดใช้เวลาไป7ชั่วโมง55นาทีก็ไม่ถึง8ชั่วโมงนะครับทุกครั้งเนี่ยจะใช้เวลาไป10ชั่วโมงเพราะว่าต้องรีวิวระหว่างทางแล้วก็ทดลองดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับช่วงแรกเราต้องขับช้าๆแล้วก็ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ตู้อัลทวิมกำลังไฟที่เข้าตอนนี้อยู่ที่80กิโลวัตต์นะครับที่แบตเตอรี่ 20% เพราะว่าตอนนี้ชาร์จคู่กันอยู่2คันกับ Neta V อีกคันหนึ่งนะครับถ้าเป็นการเดินทางไกลแล้วต้องการทำเวลาอย่างเช่นวันนี้นะครับให้เราเลือกชาร์จช่วงที่รถมันรับกำลังไฟได้สูงๆคันนี้ก็คือถ้าแบตยังไม่เกิน 50% เนี่ยจะรับกำลังไฟได้มากกว่า100กิโลวัตต์นะครับพอถึง 60% ก็จะลดลง 70% ก็ยังอยู่70กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มันจะเริ่มช้าลงจริงๆนี่คือช่วง 80% ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวระหว่างรอชาร์จเนี่ยผมไปหากินน้ำแล้วก็กินข้าวกันนะครับตอนนี้เสียงแห้งไปหมดแล้วเพราะว่าวันเนี้ยแวะแค่2ที่ชาร์จจุดแรกPT ตรงนครสวรรค์แล้วก็เชลตรงจังหวัดตากกินน้ำไปแค่2ขวดเองนะครับถ้าฟังเสียงตอนเนี้ยเสียงจะแห้งๆเลยนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเริ่มจะมืดแล้วเราก็จะเริ่มเห็นตัวไฟแอมเบียนต์ไลท์นะครับคือคันเนี้ยนอกจากเป็นไฟแอมเบียนต์ไลท์แล้วเขายังสามารถเลือกซีนตรงนี้ได้ด้วยนะครับสามารถเปิดเสียงได้ด้วยเหมือนว่าเราอยู่ในป่าหรือว่าอย่างนี้นะครับเป็นน้ำเหมือนน้ำทะเลอย่างนี้แล้วก็มีเป็นแบบแสงออโรราด้วยตัวไฟแอมเบียนต์ไลท์ก็จะเปลี่ยนตามตัวซีนตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ชาร์จได้เกือบเต็มแล้วนะครับแบตเตอรี่ 97% เดี๋ยวผมให้ดูแสงภายในห้องโดยสารตอนกลางคืนนะครับตรงด้านข้างประตูก็จะมีไฟแอมเบียนต์ไลท์นะครับที่ส่องออกมาจากตรงที่จับประตูตรงนี้แล้วก็สีของคันเนี้ยมันจะออกสีฟ้าอ่อนนะครับสะท้อนกับแสงไฟตอนกลางคืนก็จะสว่างแล้วก็พอเป็นเบาะสีโทนสว่างกลางคืนเวลาเปิดไฟภายในห้องโดยสารก็จะดูสว่างเลยนะครับห้องโดยสารด้านหลังอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับพอเบาะสีสว่างมีไฟส่องออกมาจากด้านข้างลงมาที่เบาะก็เลยทำให้ห้องโดยสารดูสว่างขึ้นมาเลยวันนี้อยู่ที่ทางขึ้นดอยอ่างขางนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองเอา EX30 ซิงเกิลคันเนี้ยขับขึ้นดอยอ่างขางดูนะครับแล้วก็ดูที่ระยะทางผมวิ่งมาจากที่เชียงใหม่นะครับอันนี้เป็นระยะทางจากที่โลตัสคำเที่ยงชาร์จแบตเต็ม 100% เมื่อคืนนะครับแล้วก็ขับมาเมื่อเช้านี้มาถึงแบตเหลือ 68% ระยะทาง 146.7 กิโลเมตรแล้วก็รอบนี้ Car Scanner เนี่ยมันจะมีแค่อุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับไม่มีอุณหภูมิมอเตอร์ให้ดูจุดเริ่มต้นเราก็เริ่มจากโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์1นะครับผ่านแยกตรงนี้ตรงไปก็จะขึ้นดอยอ่างขางนะครับรอบนี้บรรทุกถุงปูนมา12ถุง240กิโลนะครับด้านหน้านี้จะเริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับสำหรับใน Volvo เนี่ยจะไม่มีโหมดการขับขี่ที่เป็น normal หรือ sport นะครับขึ้นอยู่กับแรงในการเหยียบคันเร่งลงไป
ช่วงเนินตรงนี้ก็ยังขึ้นง่ายๆอยู่นะครับแล้วก็ดูจากขีดที่บอกการใช้พลังงานตอนเนี้ยยังไม่ค่อยถึง 50% เลยนะครับเดี๋ยวลองตรงนี้นะครับที่เป็นเนินๆหน่อยแล้วเราชะลอขนาดยกเท้าออกจากคันเร่งตอนนี้ผมยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับรถมันสามารถไหลขึ้นไปได้เองอะที่ความเร็ว4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่นะครับรถไหลขึ้นเนินได้เองด้วยนะครับพอกดคันเร่งลงไปต่อเนี่ยถ้าดูตรงขีดตรงนี้นะครับมันยังขึ้นไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยวันนี้เป็นวันพุธนะครับตอนนี้10 โมงก็รถค่อนข้างน้อยก็ยังทำให้สามารถทดลองอะไรต่างๆดูได้นะครับแล้วก็คันนี้มันจะมีตัวโหมดเลนคีปนะครับถ้าเวลาที่เรามาวิ่งถนนที่มันแคบๆอย่างเงี้ยเลนคีปอาจจะทำให้รำคาญได้ก็ต้องปิดไปนะครับมันจะมีช็อตคัทอยู่ที่มุมนี้ตอนนี้ผมปิดไว้ละถ้าจะเปิดก็กดตรงนี้มันก็จะเป็นสีฟ้าขึ้นมาแต่ถ้ามันมีโค้งเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวบางทีมันก็จะฝืนมือเรากลับมานะครับก็ถ้าใครรำคาญก็ปิดไว้ก่อนอุณหภูมิแบตที่สูงสุดตอนนี้อยู่35 องศานะครับช่วงนี้กำลังเข้าหน้าฝนเนี่ยขับมาทางเหนือวิวกำลังสวยเลยนะครับคือพวกต้นไม้นี่เขียวๆขึ้นเต็มข้างทางเต็มไปหมดเมื่อวานที่ขับจากกรุงเทพเนี่ยมาเชียงใหม่ก็วิวสวยตลอดทางนะครับมองไปทางด้านบนเขาก็ดูเหมือนเมฆจะเยอะพอสมควรเราน่าจะยังไม่เจอฝนนะครับคือขึ้นเขานี้ถ้าเจอฝนก็อันตรายเรื่องมันลื่นด้วยเหมือนกันนะครับเวลาขึ้นทางชันอยู่เนี่ยถ้ามันชันมากๆแล้วรถเราบรรทุกมาหนักๆก็อาจจะลื่นแล้วก็ท้ายปัดได้คันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะครับตอนนี้ด้านหลังผมไม่มีรถตามมานะเดี๋ยวลองดูเนินข้างหน้านี้อีกเนินนะครับผมปล่อยให้รถไหลมาเนี่ยคือพอมันไหลมาจนมันเหมือนจะหยุดเนี่ยแล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับที่ความเร็ว4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหลขึ้นเนินไปแล้วเมื่อกี้ผมเหยียบคันเร่งออกจากเนินแล้วก็แค่กดลงไปลึกๆหน่อยก็รถออกตัวไปได้ไม่ยากเลยนะครับ
ด้านหน้านี้เราจะขึ้นทางชันแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นชันต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนื่องจากคันนี้ที่บอกไปนะครับมันไม่มีโหมด Eco Normal Sport เนี่ยเราต้องใช้วิธีเหยียบคันเร่งลงไปให้ลึกๆแทนก็คือมันจะไม่เหมือนรถที่มีโหมดสปอร์ตพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเราแตะคันเร่งนิดเดียวมันก็พุ่งออกไปนะครับแต่คันนี้อาจจะต้องเหยียบลงไปลึกหน่อยแต่ถ้าดูการใช้พลังงานเนี่ยยังไม่เกินครึ่งนะครับนี่นะครับเราลองเร่งความเร็วขึ้นโค้งก็พุ่งออกไปเลยนะครับด้านหน้านี้นะครับมันจะเป็นโค้งตัว S ขึ้นไปผมชะลอแล้วก็เหยียบคันเร่งสุดขึ้นไปเลยนะครับมันก็พุ่งขึ้นมาเลยเมื่อกี้รู้สึกถึงอาการล้อฟรีที่ด้านท้ายนิดหน่อยป้ายบอกว่าข้างหน้าเราจะเป็นทางชัน 8% นะครับขับระหว่างทางก็ต้องระวังหินนะครับจะเห็นว่ามันจะมีหินก้อนหินวางอยู่น่าจะเป็นตอนที่รถคันที่ขึ้นไม่ไหวเขาต้องเอามาลองล้อไว้ก่อนตรงนี้มันชันนะครับแล้วก็ไม่มีรถตามมาผมลองให้อีกทีปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนะครับนี่นะครับที่เนินชันเนี่ยรถมันไม่หยุดด้วยนะครับพอเราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งจนยกสุดแล้วตอนนี้ไม่ได้เอาเท้าแตะคันเร่งมันค่อยๆขึ้นไปที่ความเร็ว4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่ขึ้นมาที่37 องศานะครับโอ้โหตรงนี้เพิ่งเคยเจอนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งบริเวณเนินชันเนี่ยรถไหลต่อขึ้นไปเองได้ด้วยตรงนี้นะครับอีก1 ชันรถมันไหลไปได้เองนะครับนี่ขึ้นเขาค่อนข้างสบายเลยนะคันนี้กำลังเหลือตอนนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่เราขึ้นมา38 องศาเสียดายว่าไม่มีอุณหภูมิมอเตอร์ให้ดูนะครับข้างหน้านี่มีรถบรรทุกพอดีโอเคครับเร่งแซงบนเนินชันก็ยังทำได้สบายๆนะครับ
1โค้งข้างหน้านี่ก็จะขึ้นไปถึงแล้วนะครับค่อยๆลองแบบหักโค้งแล้วก็เหยียบออกตัวช้าๆนะครับบนทางชันเหยียบสุดดูก็ได้พุ่งขึ้นเนินไปเลยเรียกว่าคันนี้เอามาขึ้นดอยอ่างขางสบายๆนะครับนี่เราบรรทุกน้ำหนักเพิ่มมาแล้ว240กิโลกรัมก็ยังขึ้นได้แบบหายห่วงเลยเดี๋ยวทีนี้มาดูตอนขาลงนะครับดูพวกการใช้เบรกการรีเจนว่าเป็นยังไงบ้างของคันนี้ข้างบนนี่หมอกหนาเลยนะครับมองออกไปไกลๆทางนู้นฝนคงจะยังไม่ตกก่อนนะเราก็มาถึงจุดชมวิวม่อนสนแล้วนะครับวันธรรมดาอย่างนี้นี่เงียบเลยรถโล่งๆขึ้นมาถึงแบตเตอรี่เหลือ 55% นะครับแล้วก็อุณหภูมิข้างบนนี้26องศาอุณหภูมิแบตเตอรี่ตอนนี้ 38.9 องศาตอนนี้เวลา 10 โมงครึ่งอยู่บริเวณจุดชมวิวม่อนสนอุณหภูมิภายนอกประมาณ22องศาแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้มีเมฆมากอยู่นะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกอยู่ที่36-37 องศาในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าแสงสะท้อนแล้วก็ตัวครอบล้อเนี่ยมันก็บังไว้พอสมควรนะครับจะเหลือแค่ร่องเล็กๆเนี่ยให้ส่องผ่านเข้าไปอันนี้ผมลองวัดอุณหภูมิคร่าวๆดูไว้ก่อนนะครับจะได้ดูว่าช่วงที่เราขับลงเนี่ยอุณหภูมิจาก37-38เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับตอนนี้เดี๋ยวขับลงนะครับแล้วก็ระหว่างที่ขับลงเนี่ยเดี๋ยวเราลองการรีเจนนะครับใน Volvo เนี่ยไม่สามารถปรับค่าการรีเจนได้ก็จะมีโหมดที่เป็นเปิดปิด One Pedal แล้วก็เป็นโหมดธรรมดานะครับถ้าเราเหยียบเบรกลงไปมันก็จะรีเจนเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมลองลงแบบธรรมดาก่อนโดยที่ใช้เท้าเราเนี่ยเหยียบเบรกดูว่าถ้าลงแบบเนี้ยเบรกจะร้อนขึ้นขนาดไหนนะครับคือถ้าเป็นรถที่มีการปรับค่ารีเจน low medium high ได้อันนั้นเราสามารถเลือกความหน่วงได้แต่นี้ถ้าเราอยากให้มันหน่วงมากๆก็คือใช้ one pedal แต่ผมจะลองลงแบบใช้เท้าเหยียบเบรกดูก่อนนะครับเวลาลงเขาแล้วไม่เปิดตัว one pedal นะครับรถก็จะไหลลงเร็วเลยแล้วก็เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมแตะเบรกลงไปนะครับค่ารีเจนเนี่ยแทบจะเต็มตลอดเลยนะครับเต็ม 100% ถ้าลงเขาแบบความเร็วปลอดภัยหน่อยก็สักไม่เกิน 40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ผมจะลองแตะเบรกลงไปช่วงที่ลงทางชันๆอย่างนี้แต่เบรกลงไปนิดหน่อยนะครับค่ารีเจนก็เนี่ยถ้ามันรถมันเริ่มเร็วถึงความเร็ว60แล้วเราแตะเบรกบริเวณทางชันนะครับการรีเจนแทบจะเต็มตลอดเลยค่ารีเจนตอนนี้ประมาณ-64 กิโลวัตต์นะครับ
ซึ่งค่าจากคาร์สแกนเนอร์เนี่ยมันจะหน่วงอยู่30วินาทีอันนี้เป็นค่าที่เห็นคร่าวๆนะไม่แน่ใจว่ามันอาจจะขึ้นไปสูงกว่านี้ก็ได้แต่ว่าข้อมูลตอนที่มันรีเฟรชมาเนี่ยเห็นเป็น64กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะตรงที่จอดรถฉุกเฉินนี้เพื่อวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ37-38องศานะครับก็ถือว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะขณะว่าผมเหยียบเบรกค้างลงมาเรื่อยๆก็แสดงว่าการทำงานของเวลาที่เราเหยียบเบรกคันนี้นะครับเขาก็จะไปใช้ตัวมอเตอร์เนี่ยมาช่วยในการรีเจนแล้วก็ชะลอความเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองลงแบบเปิดวันเพดลลงนะครับว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยจะต่างกันหรือเปล่าพาเดินไปดูวิวตรงนี้นิดหน่อยนะครับมีที่เดินออกไปดูวิวด้วยทีนี้เดี๋ยวเราขับกลับขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็จะลงแบบเปิดวันเพดลลงมาคือผมเองก็สงสัยอยู่ว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกลงมาเองเนี่ยกับใช้วันเพดลเนี่ยใน Volvo ของเขาทำงานยังไงบ้างนะครับคือบางคันเปิดวันเพดลลงเขาเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยรอบนี้จะเป็นการลงแบบใช้งาน One Pedal นะครับตอนนี้ผมตั้งช็อตคัทแล้วให้มันกดเปิดปิด One Pedal ได้จากพวงมาลัยนะครับรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยกดปุ๊บ
ตอนนี้เป็นการใช้งานวันเพด a ลแล้วนะครับข้างหลังเรามีรถตามลงมาพอดีโอเคเดี๋ยวเราชะลอหลบให้เขาก่อนนะตอนนี้ผมยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับในโหมดการใช้งานวันเพด a ลถ้าเป็นช่วงชันๆรถก็ไหลลงได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงพื้นราบเนี่ยมันน่าจะชะลอลงจนหยุดนะเดี๋ยวผมลองดูนะครับอันนี้หยุดนิ่งเลยโอเคครับเดี๋ยวเราลองขับลงกันเมื่อกี้รอบแรกผมคิดว่าจานเบรกจะร้อนด้วยซ้ำไปนะครับคือถ้าเหยียบแช่ลงไปขนาดนั้นน่ะปกติอุณหภูมิจานเบรกมันต้องขึ้นไปเยอะกว่านั้นนะครับเมื่อกี้ขึ้นไม่ถึง40องศาด้วยซ้ำตอนที่เราวัดจากจุดชมวิวม่อนสนน่ะมันก็ประมาณ36-37 องศาในคันนี้นะครับตัว One Pedal เนี่ยมันค่อนข้างจะเบาก็คือเวลาที่เราขับปกติจะรู้สึกว่าเรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยหน้ามันก็ไม่ได้ขมำทีนี้เวลาเรามาวิ่งพวกที่เป็นทางเขาหรือทางโค้งเยอะๆนะครับคือเราต้องการให้ตัว One Pedal เนี่ยมันหน่วงความเร็วเยอะๆกลายเป็นว่ามันหน่วงความเร็วไม่พอนะครับเราต้องเบรกเพิ่มเข้าไปอันนี้ช่วงชันๆนะครับผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งความเร็วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มันก็จะเห็นอยู่ว่ามีการรีเจนอยู่ประมาณนึงแต่ว่ารถเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องแตะเบรกช่วยบางคันเนี่ยแค่ตั้งรีเจนไฮมันก็ค่อยๆไหลลงนะครับแต่คันนี้ช่วงที่ชันมากๆเนี่ยรถจะเพิ่มความเร็วขึ้นเราก็ต้องคอยแตะเบรกช่วยนะครับโอเคครับเรามาถึงจุดพักเหมือนเดิมแล้วทีนี้ไปวัดดูอุณหภูมิอีกรอบสำหรับอุณหภูมิจานเบรกหน้านะครับบริเวณจานเบรกเนี่ยก็เท่าเดิมนะครับ37องศาก็จะมีบริเวณขอบเนี่ยที่อุณหภูมิมันเพิ่มสูงขึ้นหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถือว่าสูงนะครับอยู่ประมาณ40กว่าองศาส่วนด้านหลังอุณหภูมิจานเบรกด้านหลังนี่จะอยู่ประมาณ43-42นะครับแล้วก็บริเวณที่มันร้อนเนี่ยจะอยู่ตรงขอบของจานเบรกที่50องศาก็ไม่ได้ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะนะเพราะเมื่อกี้ก็มีกดแช่ลงมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทีเนี้ยจะลองลงอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้งานตัว Hill Descent Control นะครับที่มันช่วยลงเขาซึ่งปกติ Hill Descent Control เนี่ยมันจะไปใช้งานตัวจานเบรกล้วนๆนะครับเดี๋ยวดูว่าคันเนี้ยมันทำงานยังไงแล้วเรามาวัดอุณหภูมิจานเบรกดูอีกทีนะครับตอนนี้ด้านหลังผมไม่มีรถตามมานะครับผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยช่วงที่มันเป็นเนินชันขึ้นนะครับแล้วก็เราต้องปิดวันเพด a ลด้วยนะครับถ้าเราขึ้นเขาเนี่ยแล้วเราเปิดวันเพด a ลมันจะหยุดแทนแต่ถ้าเราขึ้นโดยที่ไม่เปิดวันเพด a ลที่ผมลองให้ดูนะครับบริเวณชันๆเนี่ยรถไหลขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับที่ความเร็ว 4-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้ผมเปิดตัว One Pedal Drive ไว้นะครับแล้วก็จะลองเปิดใช้งาน Hill Descent ที่มันช่วยในการลงเขานะครับแล้วเดี๋ยวเราดูอุณหภูมิจานเบรกด้วยกันเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนเปิด Hill Descent โดยที่ไม่ปิด One Pedal นะครับอันนี้มันก็จะค่อยๆไหลลงไปเดี๋ยวข้างหลังมีรถตามมานะครับให้รถเขาแซงไปก่อนจริงๆเราลองใช้ Hill Descent แบบไม่ใช้ One Pedal ดีกว่าถ้ามันไม่ชันมากรถก็จะขับเคลื่อนช้าๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูตรงที่มันชันๆหน่อยรู้สึกว่าตัว Hill Descent เนี่ยเขาจะใช้ที่ความเร็วต่ำกว่า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเปิดอีกทีเมื่อกี้ผมเร่งความเร็วขึ้นมันจะปิดตัว Hill Descent ลงไปเองเลยอันนี้ผมยังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับตัวระบบ Hill Descent Control เนี่ยก็จะช่วยชะลอความเร็วให้เราตรงนี้มันจะเริ่มชันเพิ่มนะครับแต่รู้สึกว่ารถเนี่ยพยายามชะลออยู่ค่ารีเจนเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นเลยแสดงว่าเป็นการใช้งานเบรกล้วนๆนะครับคือผมก็จะคอยบอกว่าเวลาที่เราลงเขาเนี่ยถ้าเป็นระยะทางยาวๆให้เราไปใช้พวกการรีเจนหรือ One Pedal ดีกว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับตอนเนี้ยค่ารีเจนเนี่ยแถบเขียวนี่ไม่เพิ่มขึ้นเลยผมว่ารอบเนี้ยถ้ายังลงอย่างนี้ไปยาวๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกน่าจะร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูด้วยกันเวลาที่เราเปิดใช้งาน Hill Descent Control เนี่ยถึงแม้จะเหยียบเบรกลงไปเพิ่มนะครับดีเจนจะไม่ทำงานเลยก็เหมือนกับคราวก่อนที่ผมลองกับMaxxis 9ให้ดูอันนั้นก็เหมือนกันถ้าเราดูในคู่มือเขาก็จะมีบอกไว้อยู่นะครับว่าตัว Hill Descent เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการลงทางลาดเป็นระยะทางยาวๆคือเบรกมันก็จะร้อนนะครับจุดชันๆจุดเนี้ยรอบที่เราลงก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่ได้ใช้ One Pedal แล้วก็เปิด One Pedal เนี่ยตรงเนี้ยความเร็วเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เวลาที่เราใช้ตัว Hill Descent นะครับเขาจะควบคุมไม่ให้ความเร็วเนี่ยเกินกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันน่าจะคล้ายๆกับการที่เราเลียเบรกลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะร้อนถ้าเราลงอ่างขางจนไปถึงทางราบเนี่ยแล้วมันก็ช้าเกินไปด้วยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับพอรถรู้ว่ามันเป็นทางชันมากๆผมรู้สึกว่าเขาพยายามชะลอให้ความเร็วต่ำลงนะครับตอนนี้มันความเร็วอยู่แค่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้การรีเจนด้วยนะครับคือเป็นการลงเขาแบบใช้เบรกเปลืองผ้าเบรกแล้วก็ไม่ได้ไฟกลับโอเคแค่นี้ผมว่าอุณหภูมิมันน่าจะขึ้นพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมขับลงแบบธรรมดานะครับไปที่จุดพักรถเดี๋ยวดูพอความเร็วเราเพิ่มขึ้นตอนนี้ Hill Descent ยังเปิดอยู่นะครับปิดไปแล้วผมมองผิดที่เนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้น Hill Descent ก็จะปิดไปแล้วเมื่อกี้มองผิดมามองช่องเลนคีปนะครับด้านหลังไม่มีรถตามมาเดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับถ้าในกล้องอาจจะเห็นเมื่อกี้ผมมองไม่ทันโอเคเราดูที่ตรงนี้นะครับความเร็ว26 30 36 40ยังไม่ตัดมาประมาณ40กว่าเนี่ยตัว Hill Descent จะปิดการใช้งานลงไปนะครับอาจจะต้องเหยียบเบรกลึกหน่อยเวลาที่เป็นทางชันมากๆแต่ถ้าเราสังเกตที่แท็บการรีเจนเนี่ยมันก็ยังไม่สุดนะครับ
สำหรับอุณหภูมิจานเบรกหน้านะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกหน้าเพิ่มขึ้นมาเป็น76องศาแล้วจุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยอยู่136องศานะครับบริเวณขอบจานเบรกก็เป็นอย่างที่ผมบอกเลยถ้าเราใช้งานตัว Hill Descent Control เนี่ยจานเบรกจะร้อนแน่ๆเพราะเราสังเกตได้จากค่ารีเจนนะครับเวลาที่ใช้รถไฟฟ้าลงเขาเนี่ยให้คอยสังเกตที่ค่ารีเจนถ้ามันเป็นศูนย์หรือมันไม่มีแถบการรีเจนขึ้นเนี่ยแสดงว่าเขาใช้จานเบรกล้วนๆเลยนะครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังก็จะอยู่ประมาณ73องศาบริเวณจานนะครับแล้วบริเวณขอบเนี่ยจะอยู่ประมาณ130องศาถ้าเราลงแบบนี้ไปยาวๆเนี่ยเบรกมันก็จะร้อนมากแล้วก็อันตรายนะครับในรถไฟฟ้าเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ One Pedal Drive หรือว่าใช้งานพวกรีเจนนะครับตั้งรีเจนให้เป็นรีเจนไฮแล้วเราก็ปล่อยลงเขาไปเรื่อยๆโอเคครับวันนี้เราก็ได้รู้ถึงการทำงานของตัว Volvo นะครับว่าเวลาที่ลงเขาเนี่ยถ้าไม่เปิด One Pedal Drive เขาก็มีการใช้มอเตอร์ช่วยหน่วงความเร็วแล้วก็รีเจนไฟนะครับส่วนจานเบรกเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนมากถึงแม้เราจะแตะเบรกลงในโหมดปกติแล้วก็ในโหมด One Pedal เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็ไม่ได้สูงขึ้นมากเหมือนกันนะครับเขาก็ใช้การรีเจนเข้ามาช่วยส่วนอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยจะร้อนมากก็คือถ้าเราใช้งานตัว Hill Descent Control นะครับซึ่งปกติใน Hill Descent Control เนี่ยก็อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับรถสันดาปแต่ก่อนนะครับที่ว่าบางคันเนี่ยตัวเครื่องที่เราลงแบบใช้งานตัว Engine Brake มันชะลอความเร็วไม่พอเลยต้องไปใช้ตัว Hill Descent Control ให้มันช่วยจัดการเรื่องเบรกทีนี้เราขับลงยาวๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงแบบเปิดใช้งาน One Pedal Drive ดีกว่ามันจะได้ช่วยเราชะลอความเร็วนะครับช่วงชันๆเมื่อกี้นะครับคืออย่างที่บอก One Pedal คันนี้เขาไม่ได้หน่วงไว้หนักมากความเร็วมันก็เลยเพิ่มขึ้นพอสมควรเราก็ต้องแตะเบรกลงไปช่วยแล้วก็คอยสังเกตตรงนี้นะครับที่เป็นค่ารีเจนเนี่ยถ้ามันลงมาเร็วมากๆแล้วก็ทางชันนะครับมันก็จะเต็มประหลอดเขียวเลยซึ่งผมคิดว่าเวลาที่มันเต็มประหลอดเขียวแล้วเนี่ยมันก็น่าจะคือรีเจน 100% หลังจากนั้นอาจจะใช้จานเบรกเข้ามาช่วยคล้ายๆกับของยี่ห้ออื่นๆนะครับเวลาที่เราลงเขาเนี่ยจริงๆแล้วความเร็วที่มันยังรู้สึกปลอดภัยก็สักไม่เกิน40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันรู้สึกว่าเราเนี่ยควบคุมรถได้ไม่เร็วจนเกินไปช่วงหน้าฝนแบบนี้ข้างทางก็ต้องคอยระวังนะครับเมื่อกี้ก็มีกิ่งไม้ที่มันหักลงมาขวางบริเวณถนนหรืออย่างช่วงขึ้นมาก็มีช่วงหนึ่งที่ตัวกิ่งไม้เนี่ยเกินเข้ามาในถนนนะครับก็ต้องขับหักหลบสังเกตที่ป้ายจำกัดความเร็วนะครับเขาก็จำกัดความเร็วไว้ที่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีป้ายเตือนดินสไลด์นะครับถ้าเรามาหน้าฝนเนี่ยวันไหนฝนตกแรงๆก็อาจจะเจอดินสไลด์ด้วย
มื่อกี้ผมขับเร็วๆนะครับแล้วลองแตะเบรกลึกๆดูเนี่ยค่าการรีเจนขึ้นไปที่96กิโลวัตต์อันนี้ดูจากหน้าจอแอป Car Scanner นะครับข้อมูลใน Car Scanner มันดีเลย์ผมเลยต้องพยายามลองเหยียบดูว่ามันจะรีเจนได้เต็มที่สักเท่าไหร่อันนี้ที่ลองนี้ด้านหลังเราไม่มีรถตามมานะครับแวะวัดอุณหภูมิจานเบรกบริเวณนี้อีกสักรอบนึงนะครับแต่ก็พอจะเห็นคร่าวๆนะครับว่าลงแบบไหนแล้วจานเบรกจะไม่ร้อนมากอันนี้ลงแบบเปิดone pedal dive ลงมานะครับตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกก็อยู่ประมาณ57องศานะครับแล้วก็บริเวณขอบเนี่ยเหลือ84องศาตอนที่เราลงด้วย Hill Descent น่ะอุณหภูมิตรงขอบมันขึ้นไปถึง130นะครับแล้วก็อุณหภูมิบริเวณจานที่มันขึ้นไปสูง60-70นี่ขนาดเราลงมาต่อแต่ว่าใช้งาน one pedal dive นะครับอุณหภูมิจานเบรกมันก็ลดลงแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิล้อหลังนะครับประมาณ42-43องศาแล้วก็บริเวณขอบที่มันจะร้อนๆเนี่ยอยู่ที่69-70นะครับก็ถ้าเวลาเราขับไปขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับใช้งาน one pedal dive หรือจะไม่ใช้งาน one pedal dive ก็ได้แต่ว่าเราจะต้องคอยเหยียบเบรกให้มันหนักขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราไม่เปิดใช้งานตัว one pedal เนี่ยลงเนินชันๆรถมันจะไหลค่อนข้างเร็วแล้วก็คันนี้ one pedal dive เขาก็ไม่ได้หน่วงแรงมากเวลาลงเขามันก็ไหลเร็วเหมือนกันนะครับก็ต้องคอยเหยียบเบรกช่วยชะลอความเร็วแล้วก็ตอนนี้ 11:30 น.นะครับจริงๆอากาศกำลังดีก็อยากอยู่ชิลเหมือนกันแต่ว่าวันนี้จะต้องขับยาวกลับไปกรุงเทพเลยนะครับขามานี่เรามาเชียงใหม่ไม่ถึง8ชั่วโมง7ชั่วโมง55นาทีแต่ว่าขากลับเนี่ยมันน่าจะนานอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปชาร์จแบตก่อนเดินทางด้วยอันนี้เดี๋ยวก็ดูด้วยนะครับว่าแบต 55% ณตอนเนี้ยมันวิ่งยาวไปถึงเชียงใหม่ได้เลยหรือเปล่าแล้วก็รอบเนี้ยถุงปูนมันใส่มาทั้งด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ด้านหลังคือบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันยังเหลือที่ให้ถุงปูนสไลด์ไปมาได้แล้วก็ด้านหลังนิดหน่อยนะครับเวลาวิ่งมาช่วงโค้งเยอะๆอย่างเงี้ยพอเข้าโค้งแรงๆหน่อยถุงปูนก็สไลด์ไปมานะครับลองให้ดูอีกทีนะครับไม่มีรถมาข้างหลังตรงนี้เป็นเนินแต่ว่าผมเปิด one pedal dive อยู่นะครับจะเห็นว่ารถมันหยุดนิ่งเลยแต่ถ้าเราปิด one pedal ลองแตะช่วยนิดนึงแล้วก็ปล่อยเท้าออกจากคันเร่งนี่นะครับเวลาขึ้นเนินไม่ต้องใช้ one pedal นะถึงแม้เราจะยกเท้าออกจากคันเร่งจนสุดเนี่ยรถก็ช่วยไหลขึ้นเนินให้ได้นะครับ
แบตเตอรี่เหลืออยู่ 56% แล้วก็ระยะทางรวมตอนนี้ 179.4 กิโลเมตรก่อนที่เราจะขึ้นแบตเตอรี่มี 69% นะครับแล้วก็ระยะทางตอนที่วิ่งมาถึงคือ 146.7 กิโลเมตรเราวิ่งไปทั้งหมด 33 กิโลเมตรนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็ที่ทดสอบพวกเรื่องการรีเจนแล้วก็การเบรกสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยก็ลดจาก 69 ลงมาเหลือ 56 ก็หายไป 13% นะครับส่วนระยะทางตอนแรกมันมี 370 กิโลเมตรบนหน้าจอที่แบตเตอรี่ 69% ตอนนี้เหลือ 56% แล้วก็ระยะทางเหลือ 302 กิโลก็คือระยะทางที่เป็นตัวเลข NEDC ตรงเนี้ยหายไป 68 กิโลแต่เราวิ่งจริงไป 33 กิโลเมตรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกราฟการใช้พลังงานนะครับช่วง 50 กิโลเมตรที่ผ่านมาก็เป็นช่วงตั้งแต่เราขับขึ้นเขาขับขึ้นลงเขาเลยนะครับตรงนี้อันนี้คือล่าสุดก็คือจุดนี้ที่ผมจอดอยู่อันนี้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็เราวิ่งไปประมาณ30 กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงแรกที่ขับขึ้นเขาช่วงกดคันเร่งเนี่ยก็ใช้ไฟสูงเลยนะครับช่วงขับขึ้นเขาแล้วก็ช่วงที่เราลงเขาเราเหยียบเบรกมันก็ใช้รีเจนก็เป็นเขียวๆลงต่ำอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็สำหรับระยะทางที่เหลือ302 กิโลเมตรบนหน้าจอเนี่ยขับกลับไปตัวเมืองเชียงใหม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับคือระยะทางขับประมาณ 140-150 กิโลเมตรยังไงอันนี้ก็ขับถึงแน่ๆตอนนี้ก็แวะกินข้าวที่ปั๊มปตท.ชัยปราการเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาตอนนี้คือเที่ยง42 นาทีอุณหภูมิภายนอก38 องศาเดี๋ยวผมจะขับรถจากที่ชัยปราการเนี่ยแล้วก็กลับกรุงเทพเลยนะครับวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงเพราะว่าขากลับเนี่ยเดี๋ยวช่วงจากชัยปราการไปถึงเชียงใหม่ก็คงจะมีแวะถ่ายรูปปลายทางไปบ้างนะครับเพราะว่าวิวค่อนข้างสวยแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่าวันนี้ผมจะกลับไปถึงที่กรุงเทพตอนกี่โมงตอนนี้เราออกเดินทางจากปตท.ชัยปราการเวลาเที่ยง47 นาทีนะครับผมลองกดนำทางกลับไปที่กรุงเทพเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ11 ชั่วโมงกว่าก็บอกว่าจะไปถึง5:55 นาทีนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าเดินทางจริงกับคันเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจากชัยปราการเนี่ยผมจะต้องแวะไปชาร์จที่เชียงใหม่นะครับผมจะไปชาร์จที่ปั๊ม PT ตัว150 กิโลวัตต์อยู่ตรงสันทรายนะครับแล้วก็ตอนนี้ใน Google Map ที่กดนำทางไปที่ปั๊ม PT เนี่ยจะใช้เวลา2 ชั่วโมงไปถึงที่ปั๊มน่าจะประมาณ3 โมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องชาร์จก่อนที่จะออกเดินทางกลับกรุงเทพด้วยระยะทางจากจุดนี้ไปที่ปั๊ม PT สันทรายนะครับ125 กิโลเมตรบนหน้าจอรถเนี่ยโชว์ว่าไปถึงแบตเตอรี่เราจะเหลือ 13% นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 50% ระยะทางที่โชว์ว่าจะวิ่งได้เป็น NEDC 270 กิโลเมตรสำหรับเส้นทางที่ขับมาดอยอ่างขางนี้นะครับก็จะผ่านช่วงเชียงดาวชัยปราการแล้วก็ถนนมันจะเป็นโค้งเยอะๆแบบนี้นะครับก็ถ้าเราเอารถมาเนี่ยก็ได้ลองโค้งด้วยแล้วก็ได้ไปลองขึ้นดอยที่อ่างขางนะครับเส้นทางนี้ก็น่าสนใจสำหรับใครที่อยากลองพวกช่วงล่างของรถนะครับว่าเข้าโค้งเยอะๆจะเป็นยังไงสำหรับคันนี้เองที่ลองเข้าโค้งก็ถือว่าทำได้โอเคอยู่นะครับคือเนื่องจากว่าพวงมาลัยเซ็ตมาเบาไปหน่อยถึงแม้ว่าจะปรับให้มันหนักมากแล้วเวลาเข้าโค้งเราจะต้องคอยเกรงพวงมาลัยเยอะกว่าปกติคือถ้าเป็นรถที่เซ็ตน้ำหนักมาดีๆหน่อยเนี่ยมันก็จะเข้าโค้งแบบไม่ถึงกับต้องพยายามเกรงมือมากนะครับแล้วก็ในส่วนช่วงล่างที่คันนี้เขาเซ็ตออกมาแนวแบบนุ่มกระชับหน่อยนะเวลาถ้าเข้าโค้งแรงๆก็จะรู้สึกถึงอาการโยนนิดๆนะครับก็ตามสไตล์ของรถทรง SUV นี้ด้วยส่วนเรื่องอัตราเร่งแซงนะครับถึงแม้ว่าจะบรรทุกน้ำหนักมาด้วย240 กิโลกรัมเนี่ยเหมือนว่านั่งกันมาเต็มคันก็สามารถเร่งแซงได้อย่างสบายๆนะครับอัตราเร่งทำได้ดีเมื่อกี้ที่เรามีเร่งแซงบนช่วงดอยอ่างขางยังทำได้สบายๆเลยนะ
ขับมาเส้นนี้ถึงแม้ระยะทางจะไม่ไกลนะครับจากเชียงใหม่ประมาณ 140-150 กิโลเมตรแต่ว่าถ้าเราเจอรถข้างหน้าที่เป็นรถบรรทุกหรือรถที่เขาขับช้าๆแล้วมันเป็นช่วงที่โค้งต่อเนื่องนะครับดูจากแผนที่ตรงนี้คือเราจะไม่สามารถแซงเขาได้ก็ต้องขับตามกันไปแบบช้าๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ใน Google Map บอกว่าระยะทางที่เราจะวิ่งไป118 กิโลเมตรเนี่ยแต่ใช้เวลาถึง2 ชั่วโมง 5 นาทีตอนนี้มาถึงปั๊ม PT สันทรายแล้วนะครับที่นี่เราจะชาร์จของตู้ Elex by EGAT 150 กิโลวัตต์แล้วก็ระยะทางที่วิ่งจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็กลับมาเชียงใหม่330 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.4 กิโลวัตต์/ต่อ 100 กิโลเมตรแบตเตอรี่เราเหลือ 18% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ 97 กิโลเมตรนะครับเริ่มชาร์จที่ 18% นะครับกับตู้150 กิโลวัตต์ของ Elex by EGATอันนี้มันสะท้อนอยู่เลยถ่ายให้ดูยากนะครับตอนนี้กำลังไฟอยู่ที่134 กิโลวัตต์แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่330แอมป์นะครับก็แปลกเหมือนกันคือตู้เนี่ยถ้าเราดูจากสเปคด้านข้างตู้ตัวกระแสนะครับอยู่ที่400แอมป์แต่ว่ามาชาร์จกับตู้นี้ทีไรมันไม่เคยขึ้นไปถึงสเปคสูงสุดของรถคันนี้เลยนะครับก็จะอยู่ที่330แอมป์แล้วก็134กิโลวัตต์ซึ่งสเปคของคันนี้มันรับได้สูงสุดที่153กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เราใช้เวลาชาร์จไปแค่2 นาทีครึ่งแบตเตอรี่เพิ่มจาก18ขึ้นมาเป็น 26% ชาร์จไป27นาทีนะครับแบตจาก 18% ขึ้นมา 80% แล้วช่วงประมาณ 78-79% เนี่ยกำลังไฟมันดรอปจาก65กิโลวัตต์ลงมาเหลือ49กิโลวัตต์แล้วนะครับผมก็จะพอแค่นี้ละเพราะว่าตอนนี้มันถือว่าเริ่มชาร์จช้านะครับถ้าเราจะกลับกรุงเทพให้เร็วที่สุดก็เดี๋ยวค่อยไปชาร์จเอาสถานีชาร์จหน้านะครับทีนี้มาดูที่ในรถนะครับผมกด Google Map เนี่ยให้มันนำทางไปปั๊ม PT ที่จังหวัดตากมันจะขึ้นติดลบ 8% นะครับคืออันนี้ไม่เป็นไรระหว่างทางเดี๋ยวเราสามารถแวะชาร์จได้ที่เถินก็มีปั๊ม PT นะครับมีสถานีชาร์จของ Elex by EGAT 125กิโลวัตต์อยู่ซึ่งเมื่อกี้ตอน 80% น่ะกำลังไฟมันเริ่มช้าเกินไปนะครับเราก็พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวขับไปก็ชาร์จระหว่างทางก็ได้สมมุติว่าแบตเตอรี่มันต่ำลงกว่านี้เราแวะชาร์จที่ปตท.ก็ได้ถึง80กิโลวัตต์แล้วก็สังเกตที่ตรงนี้นะครับตอนที่เราเริ่มชาร์จเนี่ยแบต 18% ตรงนี้มันขึ้นว่า97กิโลเมตรเราชาร์จไป27นาทีได้ระยะทางตรงนี้เพิ่มขึ้นมา340กิโลเมตรก็ขับออกจากที่ปั๊ม PT สันทรายนี่3:25 นาทีนะครับที่ผมเลือกมาชาร์จที่ปั๊ม PT สันทรายเนี่ยเพราะว่าตู้เนี่ยเพิ่งตั้งใหม่นะครับแล้วก็เป็นสเปค150กิโลวัตต์คันนี้ที่มาชาร์จก็ได้ถึง136กิโลวัตต์นะครับก็ทำให้เราประหยัดเวลาที่ใช้ในการชาร์จไปสมมุติว่าเราขับเข้าไปในเมืองเนี่ยที่นิมมานก็จะมีตู้125กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT เหมือนกันแต่พออยู่ในเมืองเนี่ยบางทีก็ต้องลุ้นนะครับว่ามีคนมาชาร์จอยู่ด้วยหรือเปล่าถ้ามาชาร์จก็หารครึ่งก็ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่หรือว่าถ้าเราไปชาร์จปั๊มปตท.เนี่ยที่อยู่ในเมืองก็จะมีหลายปั๊มหน่อยคันนี้ชาร์จก็ได้ไม่เกิน80กิโลวัตต์นะครับยอมขับอ้อมมานิดหน่อยแต่ว่ามาใช้เวลาชาร์จที่เร็วขึ้นแล้วก็เมื่อกี้ก็ชาร์จอยู่คนเดียวเลยนะครับ
สำหรับ EX30 ในรุ่น Ultra นี้นะครับตัว Adaptive Cruise Control ของเขาเนี่ยมันจะมี Pilot Assist มาด้วยนะครับซึ่ง Pilot Assist เนี่ยก็คือระบบที่ช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับวิธีใช้เนี่ยเราแค่กดก้านเกียร์ลงไป1ทีถ้าใช้งานได้ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็มีรูปพวงมาลัยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีส้มก็คือ Pilot Assist มันจะยกเลิกออกไปก่อนพอมันกลับมาทำงานอีกครั้งก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับอันนี้นะครับรถก็ช่วยเราเข้าโค้งด้วยเท่าที่ลองใช้งานดูเนี่ยก็ถือว่าพอช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็วางใจเลยไม่ได้เพราะบางทีก็อาจจะมีหลุดเส้นเลนออกไปเหมือนกันแล้วก็เวลาที่เราไม่ต้องการใช้ Pilot Assist เนี่ยต้องการใช้เฉพาะ Adaptive Cruise Control เราก็กดตรงรูปพวงมาลัยนี้นะครับที่อยู่ด้านซ้ายมันจะเหลือแต่รูปที่เป็นเข็มไม้นะครับก็คือ Adaptive Cruise Control อย่างเดียวทีนี้เราต้องเป็นคนควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะครับกลับไปใช้ตัว Pilot Assist เหมือนเดิมละอันนี้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมันก็จะยกเลิกไปนะครับเดี๋ยวลองดูด้านหน้านี้นะครับเป็นทางโค้งแล้วก็เราใช้ความเร็ว110อันเนี้ยมันก็มีแบบถ้าผมไม่ประคองไว้เนี่ยเมื่อกี้อาจจะหลุดโค้งออกไปแล้วก็คันหน้าเขาแทรกเข้ามาตัวรถก็ชะลอความเร็วลงให้เท่ากันกับคันหน้านะครับตอนเนี้ยผมตั้งระยะห่างไว้เป็นระดับ3เมื่อกี้พอรถคันข้างหน้าเขาแทรกเข้ามาใกล้ๆมันจะเป็นสีส้มนะครับพอได้ระยะมันจะกลับไปเป็นสีเขียวแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยระยะห่างจากรถคันด้านหน้ามันต้องเข้ามากดเซตในหน้าจอนะครับก็ทำให้ค่อนข้างใช้ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ตรงนี้นะครับเลือกว่าจะอยู่ใกล้ถ้าอยู่ใกล้เนี่ยรถก็จะเร่งความเร็วเข้าไปให้ใกล้ขึ้นอยู่ไกลตัวรถจะชะลอความเร็วให้มันห่างจากคันหน้านะครับถึงแม้เราจะตั้งความเร็วของ Adaptive Cruise Control เนี่ยไว้ที่114กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เปิด Pilot Assist ถ้าเราเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยระบบก็ยังทำงานได้ปกตินะครับหมายถึงว่าเหยียบคันเร่งให้มันเกินจากความเร็วที่ตั้งรถก็ยังควบคุมพวงมาลัยให้เราเนี่ยครับเวลาที่มันเข้าโค้งสมมุติว่ามันเข้าโค้งขวาอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับเวลาที่ออกโค้งไปแล้วแล้วมันเป็นทางตรงตัวรถมันจะเหมือนเฉียงกลับเข้าไปชนเส้นเลนกลางก่อนทีหนึ่งแล้วค่อยกลับมาตรงนะครับผมก็เลยบอกว่าไอ้ตัวระบบ Pilot Assist คันนี้ก็ยังไม่ถือว่าไว้วางใจได้สักเท่าไหร่ในทางตรงเนี่ยก็ถือว่าโอเคมันช่วยให้ควบคุมรถอยู่กลางเลนทำให้เวลาที่ขับทางไกลเนี่ยมันจะทำให้เราผ่อนคลายขึ้นนะครับไม่ต้องคอยเก่งพวงมาลัยมากตัวรถก็จะช่วยควบคุมให้รถเราเนี่ยวิ่งอยู่ที่กลางเลนตลอดแล้วก็ในรุ่น Ultra เนี่ยอีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็น Lane Change Assist นะครับคือมันสามารถช่วยเราเปลี่ยนเลนได้ด้วยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวพอดีว่าที่ผมยืมรถมาคราวเนี่ยฟังก์ชันนี้มันใช้งานไม่ได้ชั่วคราวนะครับเลยลองให้ดูไม่ได้ตอนนี้ถึงปั๊ม PT ที่เถิดนะครับเราขับมา2ชั่วโมงระยะทาง186กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.8 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 33% จะวิ่งได้อีก178กิโลเมตรก็คือถ้าเราวิ่งไปถึงที่ตากก็ยังสามารถวิ่งไปถึงได้นะครับแล้วก็แบตจะเหลือ 7% แต่ว่าตอนเนี้ยที่เนี่ยมันไม่มีคนชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลือ 33% แปลว่ามันจะรับกำลังไฟได้สูงก็จะแวะชาร์จที่นี่ก่อนนะครับช่วงที่ขับมาก่อนหน้านี้มันมีฝนตกทำให้อุณหภูมิภายนอกเนี่ยลดเหลืออยู่29องศาก็คิดว่าเสียบชาร์จที่นี่น่าจะได้กำลังไฟเต็มที่นะครับเวลาที่ถอยหลังเนี่ยมันจะมีระบบช่วยเบรกนะครับอันเนี้ยถ้าไม่ต้องการใช้ก็ปิดไว้นะก่อนหน้าเนี่ยผมถอยแรงไปหน่อยจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรจะชนนะครับแต่มันคงคิดว่าเราจะถอยแรงไปชนมันเบรกกึกเลย
แต่อาการยังน้อยกว่าพวก C40 นะครับอันนี้เวลาที่คำนวณว่าจะถึงที่ตากเนี่ยก็ลดลงจากตอนแรกนะครับตอนแรกเราออกเดินทางมันบอกว่าเราจะไปถึงที่ตากประมาณ1 ทุ่ม 5 นาทีตอนนี้ลดลงมาเหลือ6 โมง 43 นาทีถ้าผมไม่แวะที่นี่ก่อนนะครับตู้นี้สเปค125 กิโลวัตต์แล้วก็ตอนนี้ที่เราชาร์จอยู่มันขึ้นมาที่108 กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าเร็วอยู่นะตอนนี้แบตเตอรี่ 35% ก็ผมจะชาร์จจนกว่ามันจะลดต่ำเหลือ80หรือ70กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนจุดนำทางจากปั๊ม PT ที่ตากไป PT ที่คลองขลุงแทนนะครับที่แบตเตอรี่ 41% ตอนเนี้ยถ้าขับไปเลยมันยังไม่พอนะครับแบตเตอรี่ติดลบ 6% ระยะทาง194กิโลเมตรอย่างน้อยเราต้องให้ตรงเนี้ยมันขึ้นเป็นประมาณ300กว่ากิโลเมตรนะครับตอนนี้คงต้องออกไปเดินบ้างนะครับเพราะว่าวันเนี้ยขับรถตั้งแต่เช้าเลยนะครับ7 โมงครึ่งขับจากเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็ตอนนี้กำลังขับกลับกรุงเทพรวมเวลาตอนนี้ผ่านไปแล้ว10 ชั่วโมงนะครับที่ขับรถวันนี้ใช้เวลาชาร์จไป15 นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก33ขึ้นมา 61%แล้วก็ระยะทางตอนแรกเหลือ178กิโลเมตรตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น333กิโลเมตรเราจะไปถึงปั๊ม PT คลองขลุงเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 14%ผมไม่แน่ใจว่าตู้ของที่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับคราวก่อนมาชาร์จตอนที่อุณหภูมิร้อนๆก็เลยเข้าใจว่ากำลังไฟมันเลยต้องลดต่ำแต่วันเนี้ยตอนที่เราเริ่มชาร์จมันก็ได้แค่110กิโลวัตต์แทนที่มันจะได้ประมาณ120หรือ125นะครับแล้วก็ตอนที่แบตถึงประมาณ 60% เนี่ยกำลังไฟมันดรอปเหลือ60กิโลวัตต์ซึ่งมันถือว่าช้ากว่าปกตินะครับสำหรับคันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีลิมิตอะไรที่ตู้ชาร์จหรือเปล่านะครับพอขับแบบทำเวลานะครับก็รู้สึกว่าคนเนี่ยเหนื่อยแทนถึงแม้จะได้แวะชาร์จแบตนะครับแต่ชาร์จทีละ10-15 นาทีหรือ20 นาทียังรู้สึกว่ามันได้พักน้อยไปเพราะว่าวันนี้ขับรถมาทั้งวันนะแล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ในรุ่นอันต้ามีก็คือตัวระบบช่วยจอดนะครับเรากดเปิดกล้องระหว่างที่เราขับจะจอดเนี่ยระบบจะสแกนหาช่องจอดนะครับเดี๋ยวผมมันเจอละตรงที่เราขับผ่านมาเมื่อกี้มีช่องจอดเดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับเราก็กดที่ช่องจอดที่ตรงต้องการแล้วบอกให้เราปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับรู้สึกจะเป็นการจอดแบบเอาหน้าเข้านะครับอันนี้เท้าก็เทียบไว้โอ้โหตามองนี่เสียวนะแต่ก็เข้าได้เนียนๆอยู่นะเรียบร้อยเท่าที่ได้ลองระบบช่วยจอดของ EX30 นะครับตอนรอบสื่อตอนนั้นก็ได้ลองทีหนึ่งรู้สึกว่ามันทำได้ค่อนข้างเนียนนะครับไม่ว่าจะเป็นถอยจอดด้านข้างหรือว่าถอยเอาท้ายเข้าเนี่ยทั้งที่มีรถขนาบข้างอยู่นะครับแล้วก็คราวนี้เพิ่งเคยใช้งานแบบเอาหน้าเข้านะเมื่อกี้ผมก็นึกว่าเขาจะถอยหลังเข้าแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อของไปประมาณ5 นาทีนะครับฝนตกลงมาพอดีปั๊มปตท.นี้ก็อยู่เยื้องๆกับเชลนะครับเชลรีชาร์จตอนขาไปที่แวะชาร์จตู้180กิโลวัตต์ระยะทางอีกประมาณ104กิโลเมตรนะครับจะไปถึงปั๊ม PT ที่คลองขลุงตอนนี้บนหน้าจอก็แจ้งเราว่าไปถึงปั๊ม PT คลองขลุงเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ 9% นะครับมาดูที่ไฟหน้าของคันนี้นะครับ
อันนี้ผมถ่ายให้ดูตอนที่ฝนตกไปด้วยเลยนะครับถึงแม้ว่าไฟหน้าของคันนี้จะไม่ได้เป็นพวก Adaptive หรือว่าเป็น Pixel Light นะครับแต่แสงเนี่ยถือว่าสว่างดีมากแล้วก็เวลาที่มันถนนมืดๆจริงๆเนี่ยตัวไฟสูงเนี่ยก็ค่อนข้างสว่างเลยนะคือส่องไปได้ไกลทำให้เราได้เห็นทัศนวิสัยเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้ไฟสูงไม่ได้ทำงานนะระยะของไฟต่ำที่ส่องเนี่ยก็ส่องได้ครอบคลุมนะครับนี่ขนาดว่าถนนเปียกน้ำอยู่ด้วยนะมันก็จะมืดๆก็ยังเห็นว่าแสงสว่างของไฟหน้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีตอนนี้ถ้าดูในกล้องเวลาที่ปัดน้ำฝนนะครับมันอาจจะดูเงาหน่อยเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยแมลงติดเต็มหน้ากระจกหมดเลยนะครับพอปัดคราบออกหมดแล้วเนี่ยมันก็เลยยังมันค้างอยู่เรามาถึงปั๊ม PT ที่คลองขลุงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 8% เราต้องชาร์จที่นี่ก่อนแล้วก็ไม่มีใครชาร์จอยู่นะครับเดี๋ยวดูว่าที่เนี่ยเราจะได้กำลังไฟสักเท่าไหร่คือขากลับเนี่ยได้ชาร์จไฟที่ไม่ค่อยแรงเท่าตอนขาไปนะครับขาไปเนี่ยได้ชาร์จตู้150กิโลวัตต์แล้วก็ได้ชาร์จตู้180กิโลวัตต์ของเชลรีชาร์จนะครับอันนี้พอขากลับเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่ตู้125กิโลวัตต์มาถึงที่ปั๊ม PT คลองขลุง 2:04 นาทีแล้วก็แบตเหลือ 9% ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ47กิโลเมตรนะครับสำหรับตรงนี้เป็นระยะทางที่เราวิ่งจากปั๊ม PT ที่เถินนะครับมาถึง PT คลองขลุงระยะทาง192กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรแล้วก็เราใช้เวลาไปทั้งหมด2ชั่วโมง6นาทีกับความเร็วเฉลี่ยที่91กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เราชาร์จได้กำลังไฟสูงสุดเลยนะครับสเปคตู้เนี่ย125กิโลวัตต์ที่หน้าจอตอนนี้ขึ้น 124.6 กิโลวัตต์แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มชาร์จที่ 8% นะครับกำลังไฟเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ประมาณ60กิโลวัตต์ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีกำลังไฟถึงขึ้นมาที่124กิโลวัตต์นะครับก็ไม่แน่ใจว่าเรามาถึงแล้วที่วิ่งมาเนี่ยฝนมันตกด้วยอุณหภูมิแบตมันอาจจะเย็นเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับเลยรอนานหน่อยปกติที่อื่นเนี่ยเราเสียบไม่เกิน1นาทีเนี่ยกำลังไฟมันจะเกิน60กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับอย่างขาที่เราขับไปเชียงใหม่เสียบเข้าไปแป๊บเดียวไม่เกิน1นาทีมันก็ขึ้นไป100กิโลวัตต์ตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว6นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มจาก 8% ขึ้นมาที่ 17% แวะชาร์จไป27นาทีนะครับแล้วก็พอมันถึง 70% เนี่ยกำลังไฟมันเริ่มลดต่ำกว่า70กิโลวัตต์ผมก็เลยพอแค่นี้ก่อนนะครับขากลับนี้ทั้งทำความเร็วไม่ค่อยได้เพราะรถเยอะแล้วก็มาเจอฝนตกอีกก็น่าจะใช้เวลากว่าขาไปอยู่นะครับจากเชียงใหม่มาถึงนครสวรรค์นี่เราแวะชาร์จมา2ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกเราแวะชาร์จที่เถินแล้วก็ครั้งที่2เราแวะชาร์จที่คลองขลุงซึ่งตอนที่เราชาร์จที่เถินเนี่ยคิดว่าตู้ชาร์จที่นั่นอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีลิมิตอะไรบางอย่างเพราะว่าคราวที่แล้วผมก็แวะชาร์จที่นั่นมันก็จะเป็นอาการเหมือนกันเลยนะครับที่เราชาร์จได้ไม่เต็มกำลังของตู้ที่125กิโลวัตต์แล้วมันก็ดรอปเร็วกว่าปกติด้วยช่วงแบต 60% เนี่ยกำลังไฟเหลือแค่60กิโลวัตต์แต่เมื่อกี้ที่เราชาร์จที่คลองขลุงนะครับเราชาร์จได้แทบจะเต็มกำลังไฟของตู้ที่125กิโลวัตต์แล้วก็ที่แบตเตอรี่ 70% เนี่ยกำลังไฟยังเข้าอยู่ประมาณ 67-68 กิโลวัตต์เลยนะครับก็ใช้เวลาชาร์จไปจุดแรก15นาทีแล้วก็จุดที่2เมื่อกี้27นาทีคือตอนเนี้ยใช้เวลาชาร์จเท่ากับตอนที่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วนะครับแต่ว่าอันนั้นที่กรุงเทพเราออกด้วยแบตเตอรี่ 100% วันนี้ที่เราออกจากเชียงใหม่ไม่ได้ออกด้วยแบต 100% นะครับแล้วก็ที่รถคำนวณตอนเนี้ยเราไปไม่ถึงกรุงเทพแน่ๆเดี๋ยวจะต้องมีแวะชาร์จอีกสัก1ครั้งนะครับตอนนี้มาถึงปั๊มปตท.ที่สิงห์บุรีนะครับแบตเตอรี่เหลือ 23%ถ้าจะขับไปถึงที่กรุงเทพเนี่ยขึ้นว่าแบตเตอรี่จะติดลบ 14% นะครับ
เราต้องแวะชาร์จที่นี่กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะชาร์จกับปตทเนี่ยกำลังไฟมันจะได้ไม่เกินประมาณ80กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าไม่ได้ชาร์จได้เร็วเหมือนที่เราไปชาร์จตู้ Elex by EGAT ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 23% จะวิ่งได้อีก124กิโลเมตรเราขับมาระยะทาง160กิโลเมตรจากปั๊ม PT คลองขลุงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรสรุปว่าชาร์จไม่ได้นะครับไม่แน่ใจว่าตู้ของปตทมีปัญหาหรือว่าแอปมีปัญหาอีกแล้วหรือเปล่ากดชาร์จแล้วมันเออร์เลอร์แล้วก็เราเสียเวลาไป7นาทีนะครับเดี๋ยวลองไปดูที่สถานีชาร์จหน้านะว่าจะชาร์จได้หรือเปล่าเมื่อกี้ที่แวะชาร์จปตทปั๊มก่อนหน้านี้นะครับสรุปว่ามันมีปัญหาที่ตู้ทำให้ชาร์จไม่ได้แล้วแอปผมมันก็ค้างตามนะครับเวลามันวิ่งวนอยู่งั้นพอออกมาจากปั๊มปตทเนี่ยที่ข้างๆกันนะมันก็มีตู้ของ EA ผมก็เลยแวะชาร์จที่นั่นก็ทำให้เสียเวลาไปประมาณ20นาทีนะครับแล้วก็มาดูที่กำลังไฟของตู้ปตทนะครับเนี่ยถ้าเป็นรถ400โวลต์มาชาร์จกับตู้ปตทมันจะได้ที่200แอมป์นะครับอันนี้ EX 30ชาร์จกับตู้ปตทก็อยู่ประมาณ81กิโลวัตต์ตอนนี้ชาร์จมาแล้ว8นาทีนะครับกำลังไฟเนี่ยขึ้นมาที่82กิโลวัตต์เราใช้เวลาชาร์จไป10นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 25% ขึ้นมาที่ 46% ชาร์จกับตู้ปตทกำลังไฟขึ้นไปสูงสุด82กิโลวัตต์แล้วก็ตรงนี้ขึ้นว่าเราจะไปถึงปลายทางแบตเตอรี่เหลือ 11% กับระยะทาง120กิโลเมตรนะครับตอนนี้มาถึงที่ปั๊มปตทใกล้ๆกับซอยวิภาวดี70นะครับอยู่ถัดจากสนามบินดอนเมืองมานิดนึงมาถึงที่ปั๊มเนี่ยตอนเที่ยงคืน5นาทีนะครับตอนที่เลี้ยวเข้าปั๊มที่ผมเลือกเป็นปั๊มปตทจุดนี้เป็นจุดที่ถึงกรุงเทพเพราะว่าเอาให้ระยะมันใกล้เคียงกับตอนที่ขับไปนะครับเราขับไป671กิโลเมตรอันนี้ขับกลับมา676กิโลเมตรนะครับตอนที่อยู่ปั๊ม PT สันทรายเนี่ยมัน1002เอามาหักลบกันเนี่ยก็เป็น676กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตลอดทั้งหมดตั้งแต่ขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปอ่างขางจนกลับมากรุงเทพอยู่ที่ 17.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 82.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวันนี้เราออกเดินทางจากปั๊มปตทที่ชัยปราการตอนเที่ยง45นาทีแล้วก็มาถึงตอนเที่ยงคืน5นาทีใช้เวลาไปทั้งหมด11ชั่วโมง20นาทีนะครับส่วนเวลาจากเชียงใหม่ที่มาถึงที่กรุงเทพเนี่ยก็ใช้เวลาไปทั้งหมด8ชั่วโมง40นาทีถ้าดูกันที่เวลานะครับตอนเที่ยงวันเนี่ยเราอยู่แถวอ่างขางส่วนเที่ยงคืนนี้มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับก็วันนี้ตั้งแต่เช้าที่เชียงใหม่นะครับขับรถจากเชียงใหม่เนี่ยไปอ่างขางแล้วก็ขับจากอ่างขางกลับมากรุงเทพตั้งแต่7โมงจนถึงเที่ยงคืน25นาทีเนี่ยใช้เวลารวมไปประมาณ17ชั่วโมงกว่านะครับนับเป็นเวลาที่อยู่บนรถนี่น่าจะประมาณ15ชั่วโมงได้แล้วก็อีกสัก2ชั่วโมงก็เป็นเวลาที่แวะชาร์จแล้วก็อยู่บนดอยอ่างขางนะครับช่วงที่ลงไปถ่ายรีวิวแล้วก็เดินชมวิว It's been a while since I left. Nobody knows where I went, but I think I found my place. Don't worry, I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast
Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves cause I know no matter where the tide goes, the sun is on my face. Searching for treasures in my mind, I know I'll find it cause the islands are showing me the way. I've been floating coast to coast, from Cuba to Mexico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Yeah. When I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. If I'm lost because I know. It don't matter if I'm lost because I know. When I'm with you I'm home.ทดสอบความแรงของไวเลสชาร์จไวเลสชาร์จคันนี้สามารถจ่ายไฟได้ถึง15 วัตต์นะครับ
พอร์ต USB-C คันนี้ที่ให้มาทั้งหมด4พอร์ตด้านหน้า2พอร์ตด้านหลัง2พอร์ตเนี่ยยังไม่รองรับฟาสต์ชาร์จนะครับผมใช้ตัวเช็คตัวเนี้ยเช็คดูแล้วก็ไม่เจอทีนี้ผมลองใช้ USB-C เนี่ยชาร์จ power bank ตัวนี้ดูนะครับก็คือที่สายเนี่ยบอกว่าจ่ายไฟได้สูงสุดที่12วัตต์แล้วก็ถ้าดูบนหน้าจอของ power bank ตัวเนี้ยไฟที่มันชาร์จเข้าแบตก็อยู่10วัตต์จ่ายไฟออกมาได้5โวลต์กระแสที่2แอมป์ยังไม่รองรับพวกฟาสต์ชาร์จที่จ่ายแรงดันได้สูงๆแล้วก็กระแสที่สูงกว่านี้นะครับสำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยบางฟังก์ชันก็ไม่ได้รีวิวเพิ่มนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับรุ่น Core Single ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับที่เป็นรุ่น Ultra ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มมาจากรุ่น Core เนื่องจากตัวสมรรถนะเนี่ยมันเหมือนกันกับรุ่น Core ผมเลยได้พาขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แบบทำเวลาดูนะครับเพราะว่าขับไปเชียงใหม่เนี่ยเราต้องเลือกถ้าผมจะให้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานในระยะทางต่างๆมันก็จะไม่สามารถทำเวลาได้พอดีว่าสมรรถนะมันเหมือนกันรอบนี้ผมเลยลองขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แบบทำเวลาให้ดูนะครับโดยรวมนะครับหลังจากที่ได้ใช้ขับ2วันเนี่ย 1,700 กิโลเมตรจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางแล้วก็กลับมากรุงเทพคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยนะครับใครที่กำลังดูรถที่เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดอาจจะใช้งานหลักๆสัก2คนเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวพละกำลังก็เหลือๆนะครับจะใช้งานเดินทางไปต่างจังหวัดก็ใช้เวลาเดินทางไม่มากเพราะว่าสามารถชาร์จด้วยกำลังไฟสูงๆได้จะเอาไปขับขึ้นเขาก็ขึ้นได้สบายๆเลยที่ผมพาไปขึ้นดอยอ่างขางก็บรรทุกน้ำหนักไป240 กิโลกรัมยังขึ้นได้สบายๆในส่วนของช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่าเซ็ตมากำลังดีใช้งานในเมืองก็ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งจนเกินไปถือว่านุ่มกระชับดีนะครับขับทางไกลก็ไม่เมื่อยล้านะคือมันจะมีในเรื่องของเบาะนิดหน่อยคือมันต้องเซตให้พอดีกับตัวนะครับพอเซตเข้าที่เนี่ยผมขับไป 1,700 กิโลเมตรภายใน2วันเนี่ยก็รู้สึกว่าปวดเมื่อยแค่นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะช่วงแรกยังปรับไม่เข้าที่แล้วมันรู้สึกว่าปวดตรงหลังตรงด้านล่างนะครับเราก็ปรับตัวด้านหลังใหม่ให้มันเข้ากับสรีระเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะเบาะเวลาขับเข้าโค้งในทางโค้งเยอะๆเนี่ยตัวปีกของเบาะเขาก็รับตัวเราไว้ได้ดีนะครับขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะครับก่อนจบวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ